นุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ก็คือการเมืองกรณีที่เกี่ยวพันกับวันนี้นะครับที่มีการสั่งให้คุณทักษิณชินวัตรกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำคุก1 ปีนะครับแล้วก็ไม่นับตอนที่คุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจไม่นับเลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในโรงพยาบาลกี่วันไม่นับว่านี่คือการจำคุกนะครับเพราะฉะนั้นต้องกลับไปจำคุกอีก1 ปีเต็มนี่คือทุกท่านทราบข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่บุคคลที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีต้องเข้าเรือนจำนะครับคุณผู้ชมแล้วปฏิเสธไม่ได้ครับหลายทศวรรษที่ผ่านมาคุณทักษิณชินวัตรก็เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลในวงการแวดวงการเมืองนะครับในเวลาเดียวกันท่านก็เคยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศแต่ในทางกลับกันก็มีคำถามมากมายกับจริยธรรมบางอย่างหรือเปล่ากับสิ่งที่ท่านทำจนนำมาสู่การตัดสินจำคุกเพราะฉะนั้นการที่ผู้ที่มีอิทธิพลหรือว่าทรงอิทธิพลในวงการแวดวงการเมืองเข้าไปสู่เรือนจำนั้นตอกย้ำนะครับว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอย่างเดียวแต่เป็นหมุดหมายสำคัญนะครับให้กับการเมืองไทยหลังจากนี้จะเดินต่อไปข้างหน้าอย่างไรกับการเมืองไทยเราสามารถที่จะพูดได้แล้วใช่ไหมว่าก้าวข้ามคุณทักษิณไปสักทีการเมืองประเทศไทยจะเปลี่ยนโฉมไปเปลี่ยนโฉมใหม่จากนี้หรือไม่อันนี้สิ่งที่ต้องวิเคราะห์กันต่อนะครับคุณผู้ชมวันนี้จะมาพูดคุยกันสัก3 ท่านนะครับท่านแรกครับท่านเป็นอดีตกรรมการบริหารและอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะครับดร.มณิกาบุญมีตระกูลนะครับมาพร้อมกับแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนคุณจตุพรพรหมพันธ์นะครับสวัสดีทั้ง2 ท่านครับสวัสดีค่ะส่วนซ้ายมือที่มาร่วมสนทนานะครับซ้ายมือของผมนักกฎหมายอิสระและผู้ก่อตั้งสำนักกฎหมาย VLA นะครับดร.อาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงศ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้ง3 ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับไม่ได้ตั้งใจให้จะนั่งฝั่งตรงข้ามกันนะฮะแต่2 ต่อติ่งกระตูเรียงตามลายลักษณ์อักษรให้นั่งเป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปการเมืองประเทศไทยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเราจะก้าวข้ามคำว่าคุณทักษิณชินวัตรได้แล้วหรือยังจะมีการเปลี่ยนหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์การเมืองไทยที่เราอยู่กับอะไรก็ไม่รู้มา20 กว่าปีถูกต้องไหมฮะเราจะก้าวข้ามแล้วเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่อันนั้นเดี๋ยวได้พูดคุยกันแน่นอนแต่สิ่งสำคัญผมขอพุ่งเป้าไปที่คุณตู่จตุพรครับคุณตู่จตุพรนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับเมื่อวันที่4 กันยายนที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับและเป็นคนพูดเองวันนั้นน่ะจัดรายการพร้อมกับคุณปองอัญชลีใช่ไหมฮะครับและเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่มีข่าวว่าคุณทักษิณกำลังเดินทางไปที่ดอนเมืองนั่ง private jet ออกจากดอนเมืองไปจนโอ้โหวันนั้นมีคนติดตามเรดาร์เนี่ยฮะเครื่องบินของคุณทักษิณเนี่ยลงไปที่ทางใต้ใช่ไหมลงไปอ้าวตกลงไม่ได้เป็นสิงคโปร์นี่แล้วก็วนออกมาแล้วก็มีการวนอยู่2-3 รอบแล้วก็สุดท้ายไปจบที่อยู่ที่ดูไบเอมิเรตส์สหรัฐUAE ก็คือดูไบนะครับเป็นอีก1 ครั้งที่คุณตู่จตุพรวันนั้นเราคุยกันคุณตู่บอกไม่กลับหรอกเนี้ยไม่น่าจะกลับคุณทักษิณไม่น่าจะเสี่ยงไม่น่าจะเสี่ยงกลับมาที่ประเทศไทยแต่ครั้งนี้ท่านกลับมาคือตอนไปเนี่ยนะครับวันนั้นพอเสร็จรายการผมก็พยายามไปติดตามว่ามันมีข่าวลืออะไรมาบ้างก็พบว่ามีข่าวลือชิ้นหนึ่งนะครับถูกหย่อนมาว่าวันรุ่งขึ้นคือวันที่5เนี่ยที่สภานัดโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีการไปขอเพื่ออนุมัติศาลฎีกาห้ามไม่ให้คุณทักษิณออกนอกราชอาณาจักรและศาลอาจจะสั่งในวันที่5ครับทีนี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพอตอนเย็นวันที่4ที่เรานั่งจัดรายการเนี่ยอยู่ดีๆมีชุดกล้าตายของตม.และการท่าเนี่ยซึ่งทุกคนก็รู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้มีเงื่อนไขห้ามออกนอกราชอาณาจักรเพราะว่าคดีที่นะครับที่สั่งห้ามไว้คือ112ศาลอาญาได้พิพากษายกฟ้องไปแล้วแต่ปรากฏว่าตม.นี่ยื้อไปถึง2 ชั่วโมงถามว่าระดับคุณทักษิณเนี่ยครับปกติตม.หน้าไหนจะกล้าไปยื้อเมื่อข้อเท็จจริงก็ปรากฏจากข่าวอยู่แล้วเห็นไหมคุณทักษิณก็ต้องมีสภาวะต่อมาเนี่ยนะครับเรานั่งตรงนี้ตอนแรกมีข่าวว่าจะไปหัวหินต่อมาก็จะไปสิงคโปร์นะครับพอออกไปจากรายการก็ปรากฏว่าเลี้ยวหัวออกไป UAE ไปดูไบนะครับไปดูไบโดยอ้างว่าสนามบินนะครับมันปิดไม่ทัน4 ทุ่มทีนี้ปัญหาก็คือว่าไม่ใช่ว่าบินไปก่อนแล้วบอกว่าบินไม่ทันนะครับระดับนักบินเนี่ยเขาเช็คกันแล้วว่าไปทันหรือไม่ทันหรือจะขอเป็นกรณีพิเศษได้หรือไม่นะครับแล้วก็ปรากฏว่า
นะครับก็ใช้เป็นข้ออ้าง แต่พฤติการการเติมน้ำมันนั้น มันก็บ่งบอกว่าไม่ได้ไปสิงคโปร์หรอกนะครับคือต้องการไปดูไบมาตั้งแต่ต้น การพกเนี่ยนะครับคนนอกจากชุดติดตามแล้ว ครับ พวกคนทำอาหารคนครัวไปเนี่ยถ้าคนต้องการจะไปพบแพทย์ที่บอกว่าแพทย์ชำนาญการเรื่องกระดูกเรื่องโรคปอด หรือแม้แต่กระทั่งจะพบเพื่อนนักธุรกิจ เราจำเป็นจะพกพ่อครัวไปด้วย ร้านอาหารไทยก็มีดู ครับ ไปนะครับถ้าไประยะเวลาสั้นๆเนี่ยนะครับไม่ได้มีความจำเป็นอย่างนั้น แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยครับตอนขากลับนะครับโพสต์ว่ายังไงกลับวันที่8ผมว่าเป็นช่วงที่เขาต้องคิดระหนักกันทั้งหมด เพราะว่าตอนกลับนั้นเนี่ยเราไม่ได้เห็นภาพเลยแม้กระทั่งจากดูไบยันต้นสิงคโปร์เขายังไม่มีภาพปรากฏนะครับแล้วก็ก่อน1 วันนั้นก็เป็นแหล่งข่าว ครับ อ้างแหล่งข่าวระดับสูงบ้านจันทร์สองล่าเห็นไหมซึ่งเนี่ยนะครับคนในครอบครัวปกติเขาจะต้องเป็นคนแถลงหรือคนใกล้ชิด ครับ แม้กระทั่งคุณนุ้งอิงจะต้องติดตามกันดู ไม่แน่ใจ ฮะ แต่กลับมาแน่นอน ครับ นะครับ แล้วตอนบ่ายไม่ว่างที่จะไปรับมันเรียงตามลำดับ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเรื่องลักษณะแบบนี้เป็นนาทีต่อนาทีอยู่แล้ว แต่ทันทีเนี่ยนะครับ พอลงเครื่องเราก็เห็นตัวละครเพิ่มขึ้นมานะครับ ตอนขาไปไม่ได้มาตอนขากลับมาด้วยเนี่ย มีใครที่เป็น นะครับ ตัวละครเพิ่ม ก็เช่นคุณเยาวภาเนี่ย ครับ สมมตินะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคือโดยทางการเมืองเนี่ยที่ผมสังเกตซีกนี้ตั้งแต่ยุคที่ผมยังอยู่ด้วย ฮะ ข่าวดีมักจะมาก่อนเสมอนะ โอเค เรื่องคดียุบพักแม้กระทั่งคดี2 นายกที่ผ่านมาเนี่ยถ้าข่าวร้ายมาก่อนเขาก็ลาออกก่อนแต่ข่าวรอดนี่มักจะมาก่อน และข่าวร้ายก็ตามมาทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการตัดสินใจในวันนี้นะครับที่มาฟังนั้น ผมก็ไม่แน่ใจว่าคิดภายใต้ตรรกะอะไรนะครับ แต่ว่ารอยยิ้มแววตาอาจจะกังวลใส่เนคไทเหลืองแล้วรอดทุกครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาใส่เนคไทเหลือง ไม่รอด และไม่รอดนะครับเป็นครั้งแรกปกติก็ถ้ามั่นใจเนี่ยใส่เนคไทเหลืองทุกครั้ง แสดงว่าคุณตู่กำลังจะบอกว่าอาจจะได้รับข่าวดีเลยมั่นใจกลับมา แล้วสุดท้ายไม่ได้เป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยฮะ ก็ ประมาณนี้ไหมฮะ ก็คาดการณ์เพราะว่ามันเดิมพัน เพราะใครก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ว่าถ้าศาลเนี่ยครับคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยเสมือนหนึ่งคุณทักษิณเป็นตัวการด้วยนะถ้าอ่านกันเต็มเนี่ยซึ่งปปชจะต้องไปดำเนินคดีต่อมันงอก อันนั้นจะมี ครับ งอกอ่ะเดี๋ แล้ ยว ว เรา แม้ มาก คุย ระ กัน ทั่ง เรื่องง ยื่น อก การถวายฎีกาเนี่ย ฮะ นะครับว่ามีผลสมบูรณ์หรือไม่ ฮะ หรือว่าเป็นโมฆะตั้งแต่ต้นจากคำวินิจฉัย ครั เนี่ย บ นี่เป็นปัญหาหมด เดี๋ยวจะได้พูดคุยเพิ่มเติมในประเด็นนี้ ครับ นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปที่คุณติ่งแล้วก็อาจารย์นิวนะฮะคุณผู้ชมครับมีข่าวด่วนเข้ามานะฮะซึ่งจริงๆคุณจตุพรก็ได้พูดกับผมเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการนะครับเมื่อเวลา 17:10 นาทีนะฮะเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นำตัวคุณทักษิณชินวัตรออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับไปที่เรือนจำคลองเปรมครับไปที่เรือนจำคลองเปรมและเดี๋ยวจะมีภาพคุณทักษิณนี่ฮะรถออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคุณผู้ชมนี่คือล่าสุดเลยฮะเมื่อสักครู่นี้เองนะฮะ10 กว่านาทีที่ผ่านมาเองนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพคุณทักษิณได้ไหมฮะภาพหนึ่งนะฮะนี่ครับนี่คือออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ผมดูชุดเมื่อกี้เนี่ยนะครับพอดูข่าวจากสื่อเนี่ย ฮะ เขาใส่เสื้อ นี่ ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ย นี่ครับนี่ครับ ไม่ถ้าใส่เสื้อสีฟ้านี่ต้องไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ เอาละฮะ คืออย่างนี้นะครับชุดสีฟ้าเนี่ย ฮะ ใช้สำหรับมาอาคารพยาบาล ไปโรงพยาบาล ฮะ นะครับ เข้า อ๋ ใจ อเหรอฮะ ว่าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ นี่นะฮะถึงภาพจะเบลอนิดนึงครับ แต่ว่า เสื้อสีฟ้า คุณทักษิณ เสื้อสีฟ้า นี่ เสื้อสีฟ้าแปลว่าไม่ใช่เสื้อในเรือนจำ ไม่ใช่อย่างนี้ ยังไง เป็นเสื้อชุดนักโทษ ฮะ นะครับ ถ้าจะมาขึ้นศาลเนี่ยจะใส่สีน้ำตาล อ่าฮะ ที่คนคุกสีลูกวัว ครับ นะครับ สีลูก แต่ วัว ว่าถ้าจะไปที่โรงพยาบาล ฮะ จะต้องใส่เสื้อสีฟ้านี้ อ๋อ นะครับเป็นชุดของทางเรือนจำ อ๋อ แต่ว่าเวลาไปเดินทางไปที่จุดใด ฮะ นะครับเสื้อนะครับก็เป็นเหมือนเป็นเครื่องแบบของนักโทษอ่ะ ก็จะได้รู้ไปเลย จะได้รู้ ถ้าซื้อ ถ้าต่างไปศาลชุดน้ำตาล โอเค นะครับสีฟ้านี่ไปโรงพยาบาล นี่ประสบการณ์ของคุณตู่จตุพรถ้าที่เรานั่งตรงนี้นะอาจารย์นิว ไม่ มีใครมีประสบการณ์เท่านี้แล้ว ไม่แต่ว่าถ้า คน ต้อ นี้ งการไปหาประสบการณ์ผมฝากได้นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องสอบข้าวผมฝากได้ แสดงว่าเสื้อสีฟ้านี่คือไปโรงพยาบาล โรง รา พ ช ยา ทั บา ณ ล ฑ์ โรงพยาบาลราชทัณฑ์อยู่ตรงคลองเปรมใช่ไหม เนี่ยมันอยู่ในแอเรียเดียวกัน ใน ห่าง area จาก เดียวกันใกล้ๆ ห่างจากเรือนจำพิเศษ200 เมตรออกมาก็เจอละ โอเคคุณติ่งเดี๋ยวจะได้ไปอาจารย์นิวคุณติ่งคิดยังไงฮะกับการกลับมาครั้งนี้มูฟคุณติ่งคิดหรือเปล่าว่าท่านจะกลับมา ดิฉันน่ะก็ไม่คิดและตอนแรกดิฉันก็ฟันธงแล้วว่าอ๋อแบบนี้คือหนีคือการที่เจตนาที่จะไปพร้อมกับขนพ่อครัวไปด้วยเนี่ย ครับ อันนี้แสดงว่าหนีแล้วล่ะก็คือไปที่ดูไบนะฮะ
ขณะเดียวกันกรณีขอกลับมาพอกลับมาปุ๊บโอเคเราก็แปลว่าไอ้กรณีหนีเนี่ยใช่แล้วนะแต่ขณะเดียวกันกลับมาเนี่ยแสดงว่าเขาพิจารณาดูแล้วทีนี้เนี่ยนะคะเช็คแล้วไม่น่าจะมีโอกาสในการที่จะดิฉันมั่นใจว่าเขาก็รู้แหละว่าเขาไม่รอดดิฉันมั่นใจนะดิฉันแตกต่างจากของพี่ตู่ของดิฉันมั่นใจว่าเขาเนี่ยตั้งใจมาอันเนื่องมาจากว่าอันที่หนึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร1 ปีที่ยังไม่ติดเนี่ยมันคือ1 ปีที่มีองค์การที่ไปขอจาก8 ปีนะตัดไป7แล้วก็เหลือ1 ปีไม่ติดเพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญมากส่วนอันที่2ก็คือว่านะคะน่าจะมีนายประกันและนายประกันน่าจะต้องเป็นญาติพี่น้องเพราะฉะนั้นก็จะต้องเดือดร้อนนายประกันอย่างไรหรือไม่แบบไหนนายประกันนั้นมันก็นอกเหนือจากเรื่องสินทรัพย์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็อย่างอื่นด้วยดิฉันคิดว่านะคะส่วนอย่างที่3เนี่ยดิฉันคิดว่าเขาน่าจะมั่นใจแล้วจากกรณีที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์กับคุณเยาวภาอยู่ที่นั่นแล้วก็กลับมาด้วยกันสมชายเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์เป็นอดีตนายกเป็นอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมเพราะฉะนั้นก็น่าจะสามารถที่จะดู4ดู8ให้ได้ว่าอยู่แล้วอยู่ยังไงแล้วระเบียบราชทัณฑ์เนี่ยจะต้องทำแบบไหนแล้วถ้าเกิดว่าอยู่เข้าไปปุ๊บอย่างเงี้ยแบบเนี้ยนะคะเห็นไหมออกไปโรงพยาบาลเห็นไหมพวกเนี้ยคุณสมชายน่าจะมีข้อมูลดังนั้นก็อาจจะกลับมาเพราะว่ามั่นใจว่าเอาละมาแล้วก็ติดแล้วก็จะได้ชำระสาสางประมาณนี้ดิฉันคิดว่านะแสดงว่าคุณมาริกากำลังมองว่าคือเหมือนเอาละรู้อยู่กับใจว่าโดนแน่เข้ามาแล้วก็ขอให้ล้างไพ่ใหม่ก็คือยอมรับเข้าสู่กระบวนการถ้าเขามั่นใจว่าเขารอดนะเขาเดินลงมาเขาต้องกลับนู่นกลับนี่กลับแผ่นดินกลับฟ้ากลับอะไรต่างๆหมดกลับหมดแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็ต้องนะคะบรรดาญาติพี่น้องหรือลูกอะไรต่างๆเขาจะต้องไปรับตั้งแต่สนามบินแล้วก็ต้องมีการสวัสดีแล้วก็รู้นี่ว่าสื่อมวลชนเยอะก็จะต้องทำอะไรที่อลังการเหมือนเดิมแต่พอเดินลงเครื่องบินมาเนี่ยนะคะนี่เป็นภาพนี้ไม่พบสื่อเลยใช่แล้วก็สลดเลยอันนี้น่าสลดเลยรู้เลยว่าพรุ่งนี้ต้องเข้าคุกอันนี้เพราะว่าน่าจะไม่เช็คไม่ออกแล้วว่าฉันจะเป็นยังไงอันนี้เนี่ยอันนี้รู้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมโอเคอันนี้มุมมองของคุณมาริกานะครับตัดภาพมาที่อาจารย์นิวกันหน่อยครับอาจารย์นิวคิดว่านี่คือท่านทักษิณรู้ว่ายังไงก็คือสุดท้ายคือกลับเข้าสู่กระบวนการให้มันจบไปเข้าไปอยู่ในเรือนจำยอมรับความเป็นจริงแล้วเดินหน้าต่ออย่างนี้ป่ะครับผมตีความตรงตามตัวอักษรที่คุณทักษิณเขียนเลยเพราะว่าพอมีข่าวออกมาว่ามีคำสั่งของศาลว่าจะต้องไปบังคับโทษเนี่ยทีมงานคุณทักษิณก็โพสต์ข้อความทันทีเป็นข้อความที่เตรียมมาล่วงหน้าเพราะฉะนั้นเจตนารมณ์ความมุ่งหมายคุณทักษิณเนี่ยมันตีความได้จากข้อความนี้ข้อความเป็นการเน้นในเรื่องของการซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเช่นเดียวกันนายกอุ๊งอิ๊งแถลงออกมาทำนองเดียวกันแต่ยังมีถ้อยคำที่แสดงให้เห็นว่ายังมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะเอาความรู้ความสามารถมาทำงานให้บ้านเมืองมีการใช้คำที่เป็นคำในเชิงการเมืองสูงมากเช่นคำว่าประชาธิปไตยต้องกินได้นะครับเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า1 ปีที่มาถึงเนี้ยไม่ว่าจะเป็น1 ปีในเรือนจำในโรงพยาบาลหรือการคุมขังนอกเรือนจำซึ่งมันมีกฎระเบียบรองรับอยู่เนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเวลาที่ผ่านไปเร็วและเป็นเวลาที่คุณทักษิณเนี่ยจะอดทนผ่านมันไปเพื่อมองไปสู่การกลับเข้าสู่การเมืองอย่างไม่ต้องสงสัยคือตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าตั้งแต่ตอนที่กลับมาครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าแกจะเงียบแล้วนะครับปรากฏโอ้โหพอออกมาปุ๊บนี่มีขึ้นเวทีปาฐกถาดินเนอร์นะครับไปเข้าที่ประชุมพรรคผมคิดว่าตอนนี้คุณทักษิณตัดสินใจแล้วว่าขอเอาเรื่องชั้น14ให้มันจบไปสักทีเอาเรื่องคดีความให้มันจบไปสักทีภายใน1 ปีเนี้ยแล้วมันก็จะมีกฎระเบียบอะไรที่ทำให้คุณทักษิณเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ในเรือนจำและเป็นการไม่ต้องอยู่ในเรือนจำอย่างถูกต้องด้วยนะไม่ใช่เป็นการมาเถียงกันเหมือนชั้น14นะครับมันมีกฎระเบียบเรื่องการคุมขังนอกเรือนจำซึ่งสามารถทำได้โดยถูกต้องแต่มันต้องผ่านกระบวนการนะครับซึ่งผมคิดว่าในเวลา 2-3 เดือนแรกเราอาจจะยังไม่เห็นความเคลื่อนไหวตรงนี้ก็คงจะมีการดำเนินการเรื่องนี้ในช่วงเวลาต่อไปส่วนการอ้างถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมันก็อาจจะเป็นการตีความว่าในวันมหามงคลวันปีใหม่วันอะไรที่มาถึงมันจะมีการพระราชทานอภัยโทษลดโทษเพิ่มเติมอะไรหรือไม่อย่างไรอันนี้ผมไม่ทราบก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับแต่ประเด็นคือตอนนี้มันเกิดคำถามไหมครับศาลท่านอ่านผมยังไม่ได้อ่านฉบับเต็มทั้งหมดดิฉันดูฉบับเต็มละเอียดมากเนี่ยก็ตรงที่ว่าดิฉันจับประเด็นได้ส่วนหนึ่งก็คือคุณทักษิณนั่นแหละเป็นตัวการของเรื่องชั้น14ที่เป็นการนะคะคอร์รัปชันต่อกฎหมายแล้วก็ระเบียบเรือนจำทั้งหมด
คุณทักษิณเป็นตัวการเลย นั่นหมายความว่าท่านไม่ได้ป่วยจริงไง ก็ใช่รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าไม่ได้ป่วย แต่กระบวนการทั้งหมดก็ปรากฏเอาตัวซึ่งคุณเองอ่ะก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้ป่วย ก็ยังเอาออกไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเสร็จแล้วก็อยู่3 เดือนด้วย เพราะฉะนั้นทั้งหมดนั้นคุณทักษิณเนี่ยอยู่ในตัวการ 6 เดือน 6 เดือน 6 เดือนแต่คุณตู่จตุพรมองว่ามันจะมีปัญหามากกว่านี้อีกไม่ใช่แค่เข้าไปบังคับ อยู่ในเรือนจำ1 ปี จะมีอย่างอื่นตามมาอีกใช่ไหมฮะ ทั้งที่คุณทักษิณโพสต์หรือแม้กระทั่งการสัมภาษณ์ของคุณอุ้งอิงเรื่องพระมหากรุณาธิคุณ ครับ เรื่องความจงรักภักดีเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ครับ เพราะเนี่ยนะครับเป็นผลต่อเนื่องจากการยื่นถวายฎีกา และก็ถูกบันทึกลงพระบรมราชโองการ ฮะ หลักของการเป็นนักโทษเนี่ยคือการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ย ฮะ ไม่มีใครขอลดเหลือ1 ปีหรอกคือเขาจะขอเกลี้ยง ก็คือหมายความว่าจะกี่ปีก็ตามขอพระราชทานอภัยโทษให้มีการพ้นโทษ ฮะ นะครับโดยแนวทางปฏิบัติอย่างนั้น แต่ว่าในเรื่องนี้นะครับในหลวงท่านทรงลดโทษจาก 8 ปีเหลือ 1 ปี ครับ แล้วก็บันทึกไว้ในพระบรมราชโองการนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับบอกว่าเคารพในกระบวนการยุติธรรม ครับ ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง ความผิดจริงที่ว่าก็คือตามคำพิพากษา และบัดนี้สำนึกแห่งการกระทำแล้วนะครับส่วนวรรคท้ายจะให้ใช้ความรู้ความสามารถไปรับใช้นะครับก็แต่ว่าต้องผ่านวรรคแรกนี้ก่อน ทีนี้เนี่ยครับจึงให้นะครับไปจำคุก1 ปี ทีนี้หลักก็คือว่าจากคำสั่งศาลในวันนี้ไม่ใช่คำพิพากษาคำพิพากษาจบแล้ว ฮะ วันนี้เป็นคำสั่งนะครับที่คุณมาริกาได้บอกว่านะครับคุณทักษิณเสมือนเป็นตัวการเนี่ยและการที่ศาลสั่งกลับให้ไปขังคุก1 ปีเนี่ย ครับ แสดงว่าคุณทักษิณไม่ได้ถูกขังแม้แต่เพียงวันเดียว ฮะ ทีนี้สถานะของการยื่นถวายฎีกาเนี่ยครับ1ต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด นักโทษเด็ดขาดก็คือถูกคุมขังแล้ว ฮะ นะครับหลังจากมีหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุด และก็ถูกบังคับโทษแล้ว แต่ในกรณีนี้ยังไม่ได้ถูกบังคับโทษ ฮะ เพราะฉะนั้นการยื่นถวายฎีกาในขณะที่ไม่มีสถานะของการเป็นนักโทษเนี่ยนะครับคำถวายฎีกาดังกล่าวนั้น จะเป็นโมฆะตั้งแต่ต้นหรือไม่ นี่เป็นคำถามคุณผู้ชมครับอาจารย์ และอีกนิดเดียว ฮะ นะครับและคดีที่งอกมาเมื่อเป็นตัวการร่วมเนี่ย ฮะ หรือผู้สนับสนุน ฮะ นะครับปปชก็ต้องดำเนินคดีต่อ เช่นเดียวกับข้าราชการทั้งส่วนราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจ มันมีสิ่งที่งอกกันมานะ อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมงอกออกมาเนี่ยจะไปกระทบหลายคนเลยนะครับ น่าจะเป็น10เลยนะฮะ เป็น20เพิ่มจากเดิม12อ่ะ หนึ่งในนั้นมีคนที่ชื่อว่าคุณแพทองทานชินวัตรด้วยหรือไม่ นี่คือคำถามคุณผู้ชมครับอาจารย์นิวมองยังไงกับเหตุนี้สิ่งที่คุณตู่จตุพรพูด อาจารย์มาริกาเดี๋ยวดูนะฮะว่าคิดยังไงในประเด็นนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังกันต่อ3 ท่านครับสักครู่เดียวครับ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน 2 จอจะไปพออะไร ยุค AI ต้องนี่ BrainTech Guide Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดา ให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ จะพกพาหรือตั้งโต๊ะ สายเทคต้องไม่พลาด สาย AI เปิด ChatGPT Gemini Claude Perplexity สั่งงาน AI 4 ตัว เห็นผลทั้ง 4 แอปได้พร้อมกันด้วย BrainTech Guide Screenสายลงทุนจะดูหุ้นกี่ตัว คริปโตกี่กราฟ พลอตฟิโบนันซีในเทรดดิ้งวิวดูราคาวอลลุ่มเรียลไทม์เห็นได้ทันท่วงที 4 จอในสายตาเดียวที่ BrainTech Tri Screen สายเกมเปิดสตรีมแชทกับเพื่อน หรือจะขยายให้เห็นมุมมองด้านข้าง ดูคลิปวิธีการผ่านด่านได้อย่างไม่มีสะดุดด้วย BrainTech Tri Screen สายไลฟ์จะดูคอมเมนต์ยอดสั่งซื้อทั้ง Facebook Live TikTok Live Shopee Live หลายไลฟ์เห็นในจอเดียวที่ BrainTech Tri Screenรองรับ multitasking ลงไดเวอร์และเพิ่มได้สูงสุดถึง 5 จอ ด้วยความละเอียด Full HD 1920 คูณ 1200 อัตราส่วน 16:10 สีสันคมชัด ปรับความสว่างหน้าจอได้อิสระ ดีไซน์เรียบหรู พับแล้วใส่กระเป๋าพกพาสะดวก พิเศษจอที่ 3 พับแล้วนำเสนองานให้คนนั่งตรงข้ามได้ทันที ดีขนาดนี้อย่ารอช้า มี 2 รุ่นให้เลือก 14 นิ้ว 19,900 บาท และ 16 นิ้ว 21,900 บาท สั่งจองวันนี้รับสินค้าเดือนกันยายน ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท
ลับมากันต่อครับรายการถกไม่เถียงครับอยู่กับอาจารย์นิวนะฮะดร.มาริกาแล้วก็คุณตู่จตุพรนะครับอันนี้ผมทวนสั้นๆนิดเดียวนะฮะคุณตู่จตุพรพูดว่าอาจจะมีประเด็นอื่นๆที่งอกมาหลังจากนี้นะครับไม่ใช่ว่าคุณทักษิณกลับไปแค่เรือนจำเท่านั้นนะฮะแต่อาจจะยังมีเรื่องของปปช.อีกแล้วผู้ที่เกี่ยวข้องอีก10-20 คนไม่รู้นะจำนวนเท่าไหร่แล้วในนี้อาจจะมีชื่อของคุณแพทองธารชินวัตรอยู่ในนั้นด้วยหรือไม่อย่างไรอาจารย์นิวมองไงครับประเด็นนี้ผมได้อ่านสรุปที่นักข่าวสรุปเหตุผลของศาลผมว่าเป็นคำตัดสินที่เป็นคำสั่งที่น่าสนใจอย่างที่พี่ตู่พูดถูกเลยว่านี่ไม่ใช่การมาพิพากษาคดีใหม่ศาลกำลังบอกว่าคดีเดิมมันจบไปแล้วแต่ท่านไปจำคุกไม่ถูกคราวนี้สิ่งที่นักกฎหมายนักนิติศาสตร์เนี่ยสงสัยก็คือเราจะมีเส้นแบ่งอย่างไรว่าการที่คุณทักษิณไปอยู่ชั้น14ที่ตรงไหนเนี่ยคุณทักษิณเป็นคนสั่งหรือเป็นคนนำพาตัวเองไปไม่ใช่ว่าถูกควบคุมไปเพราะตอนแรกเนี่ยข้อถกเถียงที่ผมพยายามอธิบายก็คือจะไปตีความว่าการที่ราชทัณฑ์แพทย์เขามีความเห็นจะเอาตัวไปชั้น14เนี่ยมันจะบอกเป็นการกระทำคุณทักษิณได้ยังไงถูกไหมครับคราวนี้วันนี้เราได้คำตอบแล้วคำตอบที่ศาลอธิบายก็คือศาลบอกว่าความจริงศาลอธิบายมาเนี่ยศาลมีประเด็นจริงๆอยู่แค่ประเด็นเดียวก็คืออาการโรคป่วยทั้งหลายเนี่ยโรคหัวใจโรคนิ้วล็อกโรคกระดูกสันหลังโรคไหล่เนี่ยเอ็นอะไรเนี่ยนะครับศาลบอกว่าถ้าเกิดคุณมีอาการเรื่องโรคหัวใจนะครับคุณไม่เลือกที่จะรักษาด้วยการผ่าตัดคุณเลือกจะรักษาด้วยการทานยาครับแต่พอมันเป็นเรื่องนิ้วเป็นเรื่องเอ็นนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะใช้วิธีผ่าตัดแต่พอเป็นหัวใจกระดูกไม่ผ่าตัดศาลก็เลยบอกว่าถ้าเช่นนี้เนี่ยการที่คุณมีบทบาทในการตัดสินใจจะไม่ผ่าตัดแต่เลือกจะกินยาแสดงว่าการที่คุณอยู่ต่อในโรงพยาบาลโดยไม่ผ่าตัดแต่กินยาเนี่ยคุณเนี่ยมีบทบาทในการตัดสินใจศาลก็เลยบอกว่านี่ไงนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยมีบทบาทความเกี่ยวข้องกับการที่ต้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลซึ่งผมก็ต้องย้อนถามกลับด้วยความเคารพนะครับว่าเวลาเราไม่สบายแล้วมีคนเอาเราขึ้นเตียงส่งไปแล้วหมอถามว่าเนี่ยอาการของคุณเนี่ยจะผ่าตัดไหมหรือจะกินยาซึ่งผมบอกเฮ้ยผมอายุขนาดนี้ผมหัวใจผมเป็นอย่างนี้ผมไม่ผ่าตัดมันเสี่ยงไปผมขอทานยาและอย่างนั้นจะตีความว่าผมเนี่ยไปสั่งควบคุมหมอเป็นคนไปควบคุมกระบวนการรักษาแล้วถูกตีความในคดีนี้เนี่ยว่าผมสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยต้องไปอยู่ชั้น4หรือเปล่าอันนี้ก็สุดแท้แต่ทุกท่านจะตีความนะแต่ผมเราจะพยายามมอง2ด้านว่าในแง่หนึ่งศาลท่านมองว่าคุณทักษิณเนี่ยตั้งใจอ้างสารพัดโลกเลยสุดท้ายเนี่ยคุณผ่าตัดจริงแค่เอ็นเรื่องนิ้วล็อกแต่พอมันเป็นเรื่องหัวใจเรื่องใหญ่เนี่ยคุณใช้วิธีทานยาผมก็ถามในอีกมุมนึงว่ามันเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าตัวเนี่ยคนทุกคนที่ป่วยเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาจะรักษาแบบทานยาแต่เหตุผลที่เขาอยู่ต่อที่ชั้น4เนี่ยผมก็คิดแบบคนที่มีความรู้ทางการแพทย์น้อยนะว่าถ้าเขามีอาการสุ่มเสี่ยงเขาเป็นโรคหัวใจเขาต้องทานยาเขาเลือกไม่ผ่าตัดก็จริงแต่เขาก็ต้องการเขาอาจจะอธิบายให้หมอและหมออาจจะเห็นว่าจำเป็นต้องเฝ้าดูอาการในสถานที่ซึ่งมีความพร้อมที่จะรักษาทันทีหากไปอยู่ในเรือนจำนะหัวใจเกือบจะวายตอนตี 4รักษาตอนตี 5ไม่ทัน6 โมงเช้าหมอยังไม่มาต้องเคลื่อนย้ายอะไรกันอย่างเงี้ยผมก็ไม่ทราบหรอกผมคิดว่าเรื่องนี้มันตอบคำถามคุณทินว่ามันคงไม่ได้ทำให้เจ้าหน้าที่คนอื่นเนี่ยถูกมองว่าโอ้โหไปรับเงินช่วยเหลือทุจริตอะไรเพราะวันนี้ศาลแทบจะไม่พูดถึงเจ้าหน้าที่คนอื่นเลยนะศาลพูดถึงกรณีที่คุณทักษิณทำไมคุณเป็นโรคหัวใจแล้วคุณเลือกทานยาทำไมคุณไม่ผ่าตัดแต่ทำไมพอมาเป็นเอ็นข้อนิ้วคุณผ่านิ้วล็อกคุณผ่าผมคิดว่าเรื่องนี้แหละคือสิ่งที่บรรดาครูบาอาจารย์นักนิติศาสตร์เนี่ยต้องช่วยกันมาขบคิดไอ้เรื่องอำนาจศาลเนี่ยเราเถียงกันมาเรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่ก็มองเห็นคล้ายๆกันว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่แต่ไอ้เรื่องการให้เหตุผลตรรกะวิธีคิดว่าคุณทักษิณมีส่วนต้องรับผิดชอบเพราะตัวเองปฏิเสธการผ่าตัดแต่เลือกจะทานยาเนี่ยผมว่ามันเป็นตรรกะที่น่าจะต้องมาทบทวนกันพอสมควรแสดงว่าอาจารย์นิวเชื่อว่าคุณทักษิณอาการหนักจริงไหมวิกฤตจริงไหมฮะที่ถึงขั้นจะต้องออกมาจากเรือนจำแล้วก็ข้ามขั้นไม่ไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วไปที่โรงพยาบาลตำรวจเลยคุณทักษิณวิกฤตจริงไหมฮะในมุมของผมไม่เคยเจอคุณทักษิณตอนแกไม่สบายผมไม่เคยเห็นเวทระเบียนแกผมก็รู้แต่ว่าผู้แพทย์ที่ให้การในศาลเนี่ยพูดทำนองว่ามีเหตุผลจะไปผมก็พยายามจะฟังว่าศาลเอาเหตุผลอะไรมาหักล้างศาลให้เหตุผลโดยการบอกว่าก็นี่ไงทีเรื่องนิ้วล็อกเนี่ยคุณตัดสินใจผ่าแต่พอเป็นเรื่องโรคหัวใจคุณตัดสินใจทานยาไม่ผ่าตัดผมก็ได้แต่ตั้งคำถามว่ามันเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยหรือเปล่าที่เวลาหมอเขาเอาไปอยู่นั้นเนี่ยเขาบอกฉันจะเฝ้าอาการเธอนะเธอจะผ่าไหมบอกผมไม่ผ่าผมขอทานยาแต่ผมเนี่ยอาการไม่ค่อยดีหมอบอกเห็นด้วยให้อยู่ต่อให้รักษาเฝ้าอาการต่อคือผมไม่ได้เป็นหมอไงแต่เรื่องนี้จะต้องเอาหมอเนี่ยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องหัวใจเนี่ยมาอธิบายว่ามันสมเหตุสมผลไหมที่จะเอาคนไข้อายุเท่านี้มีอาการเท่านี้เนี่ยกำลังทานยารักษาอยู่เนี่ยเฝ้าดูอาการที่มีเครื่องมือแพทย์พร้อมหรือจะเอากลับไปไว้ในเรือนจำประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้ซึ่งผมคิดว่าตัวคุณทักษิณเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนตัดสินใจคุณทักษิณอาจจะมีส่วนบอกหมอได้ว่าผมเลือกจะทานยาแต่ถามว่าคุณทักษิณเป็นคนสั่งให้ตัวเองต้องไปอยู่ตรงนั้นหรือไม่เนี่ยไม่ใช่ที่ผมอธิบายทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ต้องการจะเปิดประเด็นเดิมนะเพราะว่าวันนี้ศาลฎีกาก็คือศาลฎีกาไม่รู้จะไปอุทธรณ์ฎีกาที่ไหนต่อผมมาตอบคำถามคุณทินว่าเจ้าหน้าที่คนอื่นแพทย์เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ย
เนื่องจากคำสั่งวันนี้ผมอ่านแล้วผมจับสัญญาณว่าศาลไม่ได้เพ่งเล็งไปที่เจ้าที่คนอื่น เพราะฉะนั้น โอเค ปปชก็อาจจะเอาเรื่องนี้ไปดูว่าในเมื่อศาลไม่เพ่งเล็งศาล โอเค เพ่งไปที่คุณทักษิณแล้วคนอื่นต้องรับผิดหรือไม่อย่างไรก็เป็นเรื่องที่ปปชจะไปดูต่อ อันนี้เรากำลังพูดถึงประเด็นที่จะอาจจะงอกออกมาอย่างที่คุณตู่จตุพรพูดไปนะฮะเดี๋ยวคุณติ่งก่อนคุณติ่งจะพูดว่าอะไร มัน ฮะ จ เดี๋ย บ ให้พี่ตู่ แล้วครับนายจะบอกว่า ยังไง มันจบแล้วจะบอกอาจารย์ว่ามันจบแล้ว ไม่แต่ มันจบตรงที่ว่าคำพิพากษาของศาลไม่ต้องพูดแล้วตอนนี้ว่า ใช่ ใครป่วยใครไม่ป่วยเลยสรุปคือป่วยเก๊ป่วยทิพย์แล้วขบวนการป่วยเก๊ป่วยทิพย์นี้เนี่ยเมื่อศาลพิพากษาในวันนี้นะคะคำสั่งศาลทั้งหมดที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้คุณทักษิณต้องไปกลับไปติดคุกจริง ๆ ในวันนี้เนี่ยบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น10 15 20ก็จะต้องถูกกระบวนการของคำสั่งเนี้ยเอาไปอยู่ที่ปปชจะต้องคำพิพากษาของศาลผูกพันกับทุกองค์กรอันนี้คือหลักเลยนะคะ นักนิติศาสตร์ที่ไหนครูบาอาจารย์นิติศาสตร์ที่ไหนก็ต้องรู้นิยามนี้ว่าคำพิพากษาของศาลมีความผูกพันกับทุกองค์กรปปชมีหน้าที่ในการที่จะเอาคำพิพากษาของศาลเนี่ยไปนะคะดำเนินการเพื่อพิจารณาบุคคลที่ดำรงตำแหน่งนะคะของราชการของการเมืองอะไรต่างๆ พวกนั้น เพราะว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยล้วนเป็นบุคคลที่เป็นนะคะบุคคลที่จะต้องถูกตรวจสอบโดยคณะกรรมการปปชคือเหมือนพนักงานสอบสวนของตำรวจคล้ายๆกันดังนั้นปปชก็จะต้องเอาคำพิพากษาศาลนั้นไปขยายผลว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็จะมีที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็จะมีที่กรมราชทัณฑ์ก็จะมีที่โรงพยาบาลตำรวจและจะมีที่สำนักนายกรัฐมนตรีหรือไม่ใครบ้างบุคคลที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ออกมาพูดผมไปเจอแล้วปรากฏว่าท่านป่วยหน้าป่วยหนักมากผมก็ไปเจอมาท่านป่วยจริง ๆ ท่านเดินไม่ได้เลยผมไปเจอมาทั้งหมดนั้นถือว่าเป็นบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและทั้งหมดนั้นเนี่ยโกหกประชาชนยังไม่พอโกหกกระบวนการทั้งหมดเขาก็จะต้องไปลากออกมาแหละว่าส่วนไหนที่เกี่ยวกับใครไงแสดงว่าคุณติ่งมองว่าจะมีประเด็นงอกอย่างที่คุณตู่คิดจริง 1,000%ว่ามันก็ต้องงอก ๆคุณตู่จะเพิ่มเติมอะไรไหมครับ คือความเป็นจริงเนี่ยอาจารย์นิวผมเตือนในฐานะที่เป็นคนติดคุกมาเนี่ยคือการไปวิจารณ์คำวินิจฉัยเนี่ยแล้วก็โดยฟังความไม่ครบคือผมเนี่ยนะครับก็เห็นแถลงการนะครับที่เป็นเพรสสำหรับให้ผู้สื่อข่าว และก็ได้เช็คกับคนที่ไปบันทึกนะครับคำวินิจฉัยในศาลเนี่ยศาลไล่พฤติการแห่งคดีนะครับที่ตัวบุคคลที่อาจารย์นิวว่าไม่ได้ระบุใครเลยไม่ใช่เรียงมานะครับในเกี่ยวข้องตั้งแต่ตั้งต้นเลยตั้งแต่พฤติการนะครับตั้งแต่การตัดสินใจก่อนที่ไปโรงพยาบาลว่าไม่แวะห้องฉุกเฉินนะครับไม่แวะตึกอุบัติเหตุทั้งที่โรคนี้จะต้องพบแพทย์ภายใน4ชั่วโมงก็เลย24ชั่วโมงคือถ้ากินยาเนี่ยนะครับหลักการง่ายๆก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็อุปกรณ์อะไรก็มีครบคืออย่างนี้คือหลักนะครับให้ไปติดตามฟังคำวินิจฉัยดีๆที่บอกกันว่าจะปปชต้องไปขยายผลเนี่ยซึ่งปปชเขาก็พูดตั้งต้นตั้งแต่ทีแรกว่าเนี่ยเอาตั้งต้น12คนหลังจากนั้นก็จะขยายผลไอ้พยานทั้ง31ปากนะครับบางกรณีคนไปฟังแค่ถามว่าประตูสีอะไรเนี่ยนะครับในเคสเดียวกันครับพยานกลุ่มหนึ่งยังให้การประตูสีไม่ตรงกันเลยหรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับขณะที่ลงมาจากอาคารเนี่ยใส่ออกซิเจนหรือไม่บางคนให้การว่าใส่บางคนไม่ใส่ที่ผมยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยที่อธิบายว่าคุณทักษิณเกี่ยวข้องเป็นตัวการไม่ใช่เรื่องนะครับตัดสินใจเลือกที่จะไม่ผ่าตัดกินยาแต่เขาเรียงพฤติกรรมตั้งแต่แรกมานะครับว่าไม่ยอมแวะนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องหัวใจนะครับก็ต้องไปแวะที่นะครับตึกอุบัติเหตุหรือแผนกฉุกเฉินก่อนนี่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าไปชั้น14เห็นไหมคือเขาเรียงเรื่องราวนะครับครบสตอรี่จากพยานทั้ง31ปากแพทย์ผู้ชำนาญเรื่องหัวใจแพทย์ชำนาญแต่ละด้านครบถ้วนหมดในคำอธิบายในคำวินิจฉัยที่อาจารย์นิวเขาวิพากษ์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยศาลฎีกานั้นนะครับผมก็มองเห็นว่ามันก็เป็นที่ยุติแล้วเพียงแต่ว่านะครับทุกเรื่องราวลองไปอ่านดูมันเหมือนจะเป็นตำราหนึ่งนะครับเพราะองค์คณะมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับตั้งแต่วินิจฉัยทุกคือพูดง่ายๆว่าปิดทุกข้อสงสัยนะครับยกเว้นว่าเราไม่ได้ไปฟังความอย่างครบถ้วนฟังเป็นตอนๆก็ไปวิพากษ์เป็นตอนๆซึ่งมันไม่ได้มันต้องฟังให้ครบถ้วนทั้งทุกเรื่องราวผมนี่ก็ฟังคำวินิจฉัย
ศาลฎีกากันมาเยอะแล้วตัวเองก็อ่าน เพราะว่าสู้คดีกันมาในแต่ละเรื่องแต่ละราวแต่ว่าที่อาจารย์นิวอธิบายมันไม่ใช่ตามที่อาจารย์เข้าใจเขาพิสูจน์สิ้นสงสัยทุกกรณีนะครับผมด้วยความปรารถนาดีเพราะว่าถ้าวินิจฉัยเดี๋ยวจะเข้าตัวซะเอง ผมขออนุญาตอธิบาย เชิญฮะ เข้าใจคือผมไม่ได้เห็นต่างนะครับ การที่ศาลไล่เรียงข้อเท็จจริงและพฤติการเนี่ยสำคัญ แต่ผมให้ความสนใจเรื่องที่ศาลบอกว่า คือศาลเนี่ยไล่เรียงมาถูกแล้วอย่างที่คุณตู่พูด อ่าฮะ เพราะมันเป็นการบอกว่าคนไหนทำอะไรผิดปกติยังไง ครับ แต่นั่นน่ะคือสิ่งที่ผมพยายามอธิบายไงว่าปมสำคัญที่จะบอกคุณทักษิณน่ะจะต้องร่วมรับผิดชอบจะต้องกลับไปถูกจำคุกบังคับโทษใหม่เนี่ยมันต้องมีเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่าที่ไม่แวะตรงนั้นที่ไปตรงนี้เนี่ยคุณทักษิณบงการสั่งการหรือรู้เห็นเป็นใจ แต่เนื้อหัวใจสำคัญของคำสั่งฉบับเนี้ยคือการที่ศาลเพ่งเข้าไปที่ว่าก็ตอนที่คุณบอกว่าคุณเป็นโรคหัวใจเนี่ยคุณเลือกวิธีการรักษาแบบทานยาคุณปฏิเสธความจริงในคำนั้นเนี่ยใช้คำว่าปฏิเสธการรักษาด้วยการผ่าตัด ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้เป็นแพทย์ผมไม่บังอาจจะไปก้าวล่วงผมแค่ถามคำถามว่า การที่ผู้ป่วยคนหนึ่งเขาอายุเยอะเขามีอาการหัวใจ แล้วเขาแพทย์บอกว่าจะผ่าตัดหรือจะทานยา แล้วเขาเลือกจะทานยาเนี่ยการที่เขานอนอยู่ที่ชั้น 14เนี่ยมันแปลว่าเขาจะต้องเป็นคนที่บงการสั่งการตัดสินใจหรือร่วมกระทำการให้เขาอยู่ตรงนั้นทันทีทั้งหมดหรือเปล่าคำถามคือตรงนั้นด้วยความเคารพต่อศาลนะครับคือถ้าเกิดเรามีหลักฐานว่าคุณทักษิณวอกกี้ทอกกี้บอกเอาอุ้งอิงสั่งไปเศรษฐาสั่งไปหรือประยุทธ์สั่งไปวิษณุสั่งไปเอาไปตรงนั้นเป็นอย่างนั้นไม่ต้องมาเถียงกันหรอกถูกไหมผมแค่ตั้งคำถามในเชิงตรรกะส่วนที่คุณจตุพรพูดมาว่าใครทำอะไรผิดปกติเนี่ยก็ผมตอบไปแล้วไงว่าสุดท้ายปปชก็ต้องเอาเท็จจริงนี้ไปดูผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่ผมก็จะบอกว่าไอ้ข้อเท็จจริงที่เป็นหัวใจว่าคุณทักษิณเนี่ยจะต้องกลับไปถูกบังคับโทษพูดง่ายๆคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้บริสุทธิ์ว่าฉันถูกเอาตัวไปโดยที่ฉันไม่ได้มีส่วนร่วมด้วยเนี่ยมันอยู่ตรงปมที่ว่าทำไมเรื่องหัวใจทำไมเรื่องกระดูกคุณไม่ผ่าตัดผมก็ตั้งคำถามตัวเองว่ามันสามารถตีความได้หรือว่าการที่คนหนึ่งเลือกจะทานยาแต่อาจจะมีเหตุจำเป็นที่แพทย์มองว่าต้องเฝ้าดูอาการในสถานที่ที่มีเครื่องมือพิเศษซึ่งเรือนจำในห้องขังมันไม่มีเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมตั้งคำถามไว้เฉยๆแต่คือมันเป็นที่ยุติแล้วถูกต้องอย่างที่ดร.มลิกาพูดไปนะครับมันคือจบแล้วคือ จบแล้ว กระบวนการมันทุกอย่างมันจบแล้ว แต่ที่ผมถามประเด็นนี้แล้วมันกลายงอกเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาคือผมแค่ถามว่าแล้วอาจารย์นิวคิดว่ามันจะมีอะไรงอกจากนี้หรือเปล่าปปชนั่นคือประเด็นคำถามแรกก่อนนะฮะก่อนที่เราบานปลายจนมาถึงคุยถึงเรื่องนี้นะฮะ อาจารย์ นั่นคือคำถามแรกนะครับแต่ไม่เป็นไรผมก็เปิดโอกาสให้อาจารย์นิวได้อธิบายในมุมของอาจารย์นิวนะครับไม่ได้ติดขัดตรงนั้นคุณผู้ชม สิ่งที่อาจารย์นิวเข้าใจเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับดิฉัน2 คนค่ะ และไม่เกี่ยวกับพิธีกรไม่มีความผูกพันกัน เอาละคุณผู้ชม ค่ะ ผมขอ เอา นิดเดียวผมต้องพักสักครู่นิดเดียวพักนิดเดียวคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อนะครับสักครู่เดียวครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวในความคิดเชฟเป็นยังไงคะ สำหรับเชฟแล้วนะครับคุณภาพต้องมาก่อนครับดีไซน์ต้องทันสมัยนะครับฟังก์ชันต้องตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีครับเรื่องความปลอดภัยก็สำคัญมากนะครับต้องได้รับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือครับบริการหลังค้าขายก็สำคัญนะครับต้องมีการรับประกันนะครับบริการซ่อมติดต่อง่ายสะดวกและรวดเร็วครับและข้อสุดท้ายนะครับต้องเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือได้นะครับอยู่คู่คนไทยมานานครับทุกความต้องการของเชฟลงตัวที่ Seeker Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว Lift up your lifeสนับสนุนโดย Lift Up Your Life
สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric จะนอนอยู่หรือจะกลับมาเรียนต่อ คุณผู้ชมครับกลับมากันต่อนะครับอยู่กับดรมาริกานะฮะคุณตู่จตุพรแล้วก็อาจารย์นิววีรพัฒน์นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้มาติดตามความคืบหน้าล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะครับเผอิญทางช่อง 7ของเรามีภาพนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นภาพขณะที่ทางด้านของเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยนะครับเป็นรถของเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยได้ควบคุมตัวคุณทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีไปเรือนจำกลางคลองเปรมนะครับและมีบางช่วงบางตอนเนี่ยฮะคุณทักษิณชูนิ้วโป้งขึ้นมานะครับเนื่องจากว่าผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามนะครับว่าจะออกไปไหนนะแล้วเป็นอย่างไรบ้างมีอะไรจะฝากถึงคนไทยหรือไม่คุณทักษิณไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะครับ ไม่ได้ตะโกนออกมา ไม่ได้พูดอะไรเลยฮะแต่ยกนิ้วฮะยกนิ้วแบบนี้ครับซึ่งจากการตรวจสอบของผู้สื่อข่าวนะฮะในรถมีแค่คุณทักษิณชินวัตรคนเดียวที่อยู่ในรถและใส่เสื้อสีฟ้าแบบนี้คุณตู่จตุพรบอกว่านี่แหละไปโรงพยาบาลไม่ได้ไปที่ไหนเราไปโรงพยาบาล คืออย่างนี้ นี้ขั้นตอนคือยังไงฮะคือมีประสบการณ์คนเดียวบน คื โต๊ะใบนี้นะ ข่าวว่านี่นะครับข่าวมีอยู่สองข่าว ฮะ ก็คือว่าจะไปเรือนจำคลองเปรม ครับ หรือว่าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ครับ แต่ทีนี้เนี่ยครับหลักการแบ่งคดีเนี่ยตรงนั้นนะมีทั้งเรือนจำพิเศษ เรือนจำคลองเปรม ทันทสถานหญิงบำบัดสถาน ซึ่งเป็นนักโทษคดียาเสพติดทีนี้เรือนจำพิเศษเนี่ยนะครับคือโทษต้องไม่เกิน15 ปีถ้าเกิน15 ปีในเรื่องนี้ต้องไปที่เรือนจำคลอง ข เป อ รง ม เปรมอ่าฮะ ทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยการใส่ชุดสีฟ้าเนี่ย ครับ ซึ่งเนี่ยนะครับคนที่เป็นนักโทษก็รู้ว่าเวลาที่จะมาทั้งอาคารพยาบาล หรือโรงพยาบาลราชทัณฑ์จะต้องใส่ชุดสีฟ้าแบบที่คุณทักษิณใส่เนี่ย อ่าฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณทักษิณโทษ1 ปีณขณะนี้เนี่ยนะครับก็ไม่เกิน15 ปี ครับ อย่างไรเนี่ยนะครับจะไปอยู่ที่เรือนจำคลองเปรมไม่ได้ อ่าฮะ นะครับนี่โดยหลักของการแบ่งโทษกัน เพราะฉะนั้นการแต่งตัวก็บอกว่าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีเหตุผลอะไรจะต้องไปโรงพยาบาลไปเรือนจำคลองเปรม เพราะว่าต้องโทษเกิน 15นะครับ อันนี้ก็คือ คำถาม ไปโร ต่อง พยา มา บาล คือถ้าไปโรง ถ้าไปโรงพยาบาล แล้ว ก็ คือต้ จะ องหรือยังไงฮะไปเพื่อที่จะ คืออย่างงี้ ให้ไปนอนหรือ เช็คร่างกาย คืออย่างนี้ก็คือหมายความว่าคนระดับคุณทักษิณเนี่ยปกติเนี่ยนะครับก็จะมีถ้าเป็นคนธรรมดานะครับเจ้าหน้าที่ก็จะซักประวัติว่าเคยป่วยนู่นนี่นั่นยังไง แต่เข้าใจว่ากรณีคุณทักษิณเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็เข้าใจว่าพาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ส่วนนะครับในคลองเปรมยกเว้นว่าเป็นกรณีพิเศษนะครับมีความขัดแย้งกัน แล้วก็แยก2 เรือนจำนี่เป็นกรณีอยู่ที่คำสั่ง ครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับห้องที่เขาเตรียมการให้กับคุณทักษิณเนี่ยนะครับซึ่งผมเห็นอยู่แล้วเนี่ยนะครับว่าสภาพเป็นยังไงเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะพามาที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจให้สิ้นสงสัยนะครับส่วนว่าตรวจแล้วนะครับหมอบอกว่าถ้างั้นอยู่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เถิดนะครับผมว่าใครก็ไม่ติดใจเรื่องโรงพยาบาลราชทัณฑ์กับในส่วนของเรือนจำเพราะว่ามันโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็เป็นกรงละนะครับเพียงแต่ว่าซึ่งเต็มไปด้วยคนเจ็บไข้ได้ป่วยถ้าให้ผมเลือกผมไม่เลือกอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เด็ด อ้าว ทำไมอ่ะ ทำไมฮะ ก็ มัน เรา ไม่สบายเหรอ มันสบายคืออะไรก็แต่คนตายทุกวัน เหรอ นะครับ ผมเนี่ยนอน2 คืนเนี่ยนี่ตายคนละเราคนมีชื่อเสียงใกล้ก็มาก็เนี่ยมีตายอีกคนเอาอายุเท่าไหร่เป็นอะไรตายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้ว่าหลายคนที่เป็น VIP ทั้งหลายเนี่ยอาจจะใช้ชีวิตในโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าห้องที่เขาเตรียมให้คุณทักษิณในเรือนจำพิเศษนั้น ฮะ ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าที่เรือนจำที่โรงพยาบาลเนี่ยญาติอาจจะเข้าไปเจอได้นะครับ ซึ่งถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเงื่อนไขพิเศษจริง ๆ การที่ญาติจะเข้าไปในเรือนจำนั้นนะครับแบบคุณทักษิณอาจจะได้ แต่ว่าคนทั่วไปนี่มันจะยาก แต่ว่าก็ดูคืนนี้ก่อนว่า เดี๋ยวคุณทักษิณ จะกลับไหม อันนี้ จะกลั ตั้ บ ง ไหม คำถามนะคุณผู้ชมครับจะกลับมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพหรือเปล่านะข้อที่1นะข้อที่2ครับคุณผู้ชมครับการเมืองหลังจากนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวชวนคุยกันหน่อยนะฮะทั้ง3ท่านว่าหลังจากนี้ที่คุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการแล้วนะครับเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรการเมืองจะเป็นยังไงนี่คือบทใหม่ล้างกระดานเพื่อที่จะเดินหน้าสู่อะไรที่มันสวยงามในวงการการเมืองไทยใช่หรือไม่3ท่านมองอย่างไรไปที่ตอนนี้เลยนะฮะ YouTube ของเรานะครับเทเลดิจิทัลรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงกับ Facebook CS7 HD News เดี๋ยวไปฟังกันเต็มๆในช่วงออนไลน์นะครับสำหรับทีวีนะครับอาจารย์นิวครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่มริกาครับ สวัสดีครับ เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงสวัสดีครับ
กลับมากันต่อครับช่วงออนไลน์ของถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับอยู่กับ3ท่านนะฮะอาจารย์วีรพัฒน์นะฮะอาจารย์นิวนะครับดร.มริกาและแน่นอนนะครับคุณตู่จตุพรครับคุณผู้ชมครับมาตอบโหวตของเราหน่อยนะฮะคำถามที่เราถามว่าคุณคิดว่าหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรนะครับแข็งแกร่งขึ้นนะเห็นใจทักษิณหรือขอไข่อ่อนแอลงสสย้ายขั้วหรือคอควายเดินต่อได้ต้องปรับยุทธศาสตร์หรืององูไม่แน่ใจโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้โหวตกันเข้ามานะค่อนข้างเยอะนะฮะแต่อยากจะให้เยอะกว่านี้อีกนะครับอยากจะมาชวนทุกท่านนะพูดคุยกันนะคุณผู้ชมครับเอาแหละคำถามต่อมาจะถามทั้ง3ท่านเลยนะครับแต่ไปถามอาจารย์นิวก่อนเลยนะครับคุณทักษิณคิดผิดหรือไม่ที่กลับมาไปขึ้นศาลครั้งนี้ครับในมุมของอาจารย์มันคงไม่มีการคิดผิดคิดถูกหรอกเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าใน6เดือนจะเกิดอะไรขึ้น1ปีจะเกิดอะไรขึ้นใครจะไปทราบก็6เดือนพอใช้ระบบระเบียบของการคุมนอกเรือนจำนะครับอาจจะกลับไปอาจจะเงียบไปสักพักหนึ่งใช้เวลานี้ให้พรรคเพื่อไทยเตรียมพร้อมจะพลิกเกมกลับมาเป็นรัฐบาลหรือคุณอนุทินอาจจะมีเหตุการณ์เพลียงพล้ำมีเหตุการณ์ทุกรัฐบาลแหละครับมันจะมีเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยที่มันมารุมมาตุ้มขึ้นมาถูกไหมฮะไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจปัญหาภายในข้อทุจริตคอร์รัปชันของรัฐมนตรีสักคน2คนนั้นมันไม่มีใครรู้หรอกว่าการเมืองจะเกิดอะไรขึ้นได้แต่คุณทักษิณเนี่ยอยากจะทำไอ้เรื่องคดีความชั้น14เนี่ยให้มันจบไปข้างหลังเพราะพันทีที่มันจบไปเนี่ยผมเชื่อว่าแกมีความตั้งใจจะกลับมาอย่างเต็มรูปแบบคือก่อนหน้านี้มันครึมไม่จะแสดงออกขึ้นเวทีก็ไม่อยากจะพูดเต็มที่ต้องเกรงอกเกรงใจนะครับแต่ทันทีที่เรื่องนี้ไปข้างหลังเนี่ยผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยจะกลายมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณถ้าใช้คำพูดของนายกอุ๊งอิ๊งอย่างเต็มรูปแบบคือตอนแรกเนี่ยหลายคนสงสัยว่าคุณทักษิณเนี่ยจะพักจะเลี้ยงหลานไหมแต่ดูทรงแล้วเนี่ยในขณะคดีตอนแรกยังค้างอยู่เนี่ยยังขึ้นเวทีปราศัยเลยแล้วนี่ถ้าเกิดอีก1ปีคดีมันจบหมดเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสที่ในช่วงปี2ปีเนี่ยพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องตั้งโจทย์แรกเลยนะครับตั้งโจทย์แรกของพรรคเพื่อไทยเลยนะครับใครจะเป็นแคนดิเดตนายกคนต่อไปของคุณถูกไหม4 เดือนที่จะยุบสภาหรือ6เดือนที่จะอยู่ต่อ7เดือนเนี่ยมันสั้นมากในทางการเมืองนะงั้นถ้าวันนี้พรรคเพื่อไทยตั้งใจแล้วโอเคเรื่องคุณทักษิณเรื่องคุณเป็นไทยมันจบไปแล้วมันกำลังจะผ่านไปแล้วเราก็ต้องไปสู่เป้าหมายต่อไปแล้วใครจะขึ้นเป็นคนถือธงนำเข้าสู่ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปใครจะเป็นคนที่จะขึ้นไปสู้กับคุณอนุทินกับคุณณัฐพงศ์หรือตัวแทนจากพรรคอื่นๆซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าประตูหรือฟ้าหลังฝนเนี่ยผมใช้คำว่าฟ้าหลังฝนมันกำลังเปิดโอกาสให้เราไม่ต้องมาสารวนกับเรื่องชั้น14คุณทักษิณคุณแพทองทานซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยหันมาปรับยุทธศาสตร์ว่าเอาละเราต้องหาผู้นำที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกคนต่อไปแสดงว่าคุณอาจารย์นิวมองว่าเพื่อไทยตอนนี้คือยังมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นกลับมาเพราะหลายคนวิเคราะห์ว่าเพื่อไทยเนี่ยแตกแล้วมีการไหลออกของสสบางท่านก็คือลาออกเลยแล้วก็ไม่เล่นละไม่ไปอยู่ไหนด้วยบางท่านก็ออกมาแล้วไปอยู่พรรคอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์นิวกำลังมองว่าเพื่อไทยตอนนี้มีโอกาสในการปรับแล้วก็กลับขึ้นมาแข็งแกร่งมันมีโอกาสเสมอเพราะว่าถ้าเราย้อนไป3เดือนที่แล้วถามว่ามีใครจะคิดว่าพรรคส้มจะมาโหวตให้คุณอนุทินไหมตอนนั้นก็ไม่ได้คิดกันอย่างนั้นถูกไหมครับเพราะการเมืองมันพลิกได้ตลอดและพอมันพลิกได้ตลอดเนี่ยปัจจัยสำคัญคือคุณอนุทินเองเป็นนักการเมืองแบบที่ไม่ต้องการจะเข็นฆ่าคนอื่นคือไม่เครียดแค้นถึงขั้นจะต้องไปถล่มเขานะครับแต่ก็อาจจะไม่ช่วยก็จำได้ว่าเธอทำอะไรฉันไว้แต่ฉันก็ไม่ได้ไปถล่มซ้ำเติมเธอนะครับช่อดอกไม้ที่ไปถึงคุณอนุทินก็มาจากคุณหญิงพจมานเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในทางการเมืองเนี่ยมันยังมีโอกาสที่มันจะพลิกไปหรือต้องหันกลับมาจับมือกันผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับถ้าในเวลาปี2ปีพรรคเพื่อไทยจะต้องกลับมาจับมือกับภูมิใจไทยอีกครั้งหนึ่งหรือมันอาจจะมีการจับมืออีกแบบหนึ่งเราก็ไม่ทราบแต่ที่สำคัญเนี่ยปัจจัยสำคัญจะเปลี่ยนไปแล้วว่าเรื่องของคุณแพทองธารเรื่องคุณทักษิณเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปแล้วมันจะกลายเป็นเรื่องอดีตตอนนี้มันจะกลายเป็นเรื่องของใครล่ะจะก้าวขึ้นมานำทัพให้พรรคเพื่อไทยก้าวเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไปเพราะว่าถ้าสมมติคุณบอกจะเลือกตั้งหลังยุบสภา4 เดือนมันไม่ได้ยุบมันได้เลือกทันทีถูกไหมอย่างน้อย7, 8, 9 เดือนเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงนี้แหละคือช่วงที่คุณจะแสดงแคนดิเดตของคุณออกมาผ่านเวทีฝ่ายค้านในสภาผ่านการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายเศรษฐกิจสังคมการแก้ปัญหาต่างๆของบ้านเมืองซึ่งเมื่อฟ้าหลังฝนมันเริ่มเปิดเนี่ยคุณทักษิณคุณแพทองธารก็อาจจะเป็นเรื่องในอดีตหมายความเป็นเรื่องอดีตในเรื่องคดีความนะแล้วก็รอกลับมาเป็นผู้นำจิตวิญญาณหลังจากที่เรื่องคดีความมันจบไปก่อนที่จะไปที่คุณติ่งกับคุณตู่นะครับคุณผู้ชมครับอาจารย์นิวพูดถึงผู้นำจิตวิญญาณซึ่งประโยคนี้ออกมาจากปากคุณแพทองธารชินวัตรนะครับเรามีบางช่วงบางตอนที่เธอพูดแบบนั้นฟังกันครับทางครอบครัวนะคะก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่มีการอภัยโทษลดโทษของคุณพ่อเหลือ1 ปีแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อ
และครอบครัวของเราค่ะยังไงก็ตามท่านทักษิณเองนะคะก็ยังเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอแล้วก็ตั้งใจจริงในการที่หวังจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนมีความกินดีอยู่ดีตอนนี้ตัวดิฉันเองและครอบครัวก็มีความเป็นห่วงคุณพ่อค่ะแต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมายในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์อย่างมากสำหรับคนในประเทศจนมาวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรกที่จะต้องจำคุกนะคะเรื่องนี้ก็อาจจะค่อนข้างหนักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่ากำลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวค่ะและแน่นอนว่าในส่วนตัวของฉันและพรรคเพื่อไทยเองค่ะก็ยังมุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไปแล้วก็ส่วนของพรรคเองเนี่ยทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะก็ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนประชาชนทุกๆคนที่ให้กำลังใจนะคะแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยค่ะนี่เป็นการให้สัมภาษณ์สื่อของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับซึ่งก็ทั้งครอบครัวอยู่ตรงนั้นนะครับโดยถ้าสังเกตนะคุณปิฎกนะก็มีการถือเสื้อสูทของคุณทักษิณชินวัตรด้วยนะครับซึ่งในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับคุณช่อได้โพสต์เอาไว้ด้วยนะว่าถือเสื้อสูทคุณทักษิณออกมาจากศาลหลังจากที่มีการอ่านคำสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับมีภาพไหมมีภาพถือเสื้อสูทนิดนึงไหมครับเมื่อกี้ไงก็เห็นแบบใช่นี่แบบเนี่ยถือมานี่คือเป็นช่วงจังหวะที่เดินออกมาลูกเขยตัวใหญ่ก็ถือของหนักนิดนึงนี่นะครับโอเคประเด็นนี้คุณผู้ชมครับผมตัดไปนะฮะอาจารย์นิวได้แสดงความคิดเห็นแล้วดร.มาริกาก่อนที่จะไปที่พี่ตู่นะครับคิดผิดไหมที่คุณทักษิณกลับมาครั้งนี้หรือว่าอาจจะเป็นมิติใหม่ล้างหน้ากระดานคือจบเลยอย่างที่อาจารย์นิวผมก็มันยังไม่จบหรอกล้างหน้ากระดานอะไรยังอีกเหลืออีกตั้งหลายคดีเอานี่มันเพิ่ง3คดีตัดสินไปรวมคุกประมาณ8ปีคดีคอร์รัปชันยังเหลืออีกตั้ง 3-4 คดีมันมียกฟ้องไปแล้ว2คดีแล้วคดีที่ยังคาอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปไล่เช็คว่ามีคดีอะไรอีกบ้างคืออย่าลืมว่าคดีเกี่ยวกับการตรวจสอบการทุจริตของคุณทักษิณเนี่ยมันมีหลายคดีและคดีที่ตัดสินแล้วคือคดีนี้ 2-3 คดีนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูต่อไปและนอกจากนั้นแล้วคดีที่มันจะพอกออกมาอีกล่ะนะเพราะฉะนั้นกรณีของการพูดเรื่องเกี่ยวกับผู้นำจิตวิญญาณดิฉันก็ไม่ได้ว่าจะไปนั่งแบบว่าเหมือนขยี้บูลลี่ใครนะแต่ว่ามันจะนะคะเกินจริงไปไหมล่ะกับการที่บอกว่านะคะการที่เขาออกจากคุกมาจะได้ล้างกระดานเสร็จแล้วออกมาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะคะถ้าสภาพยังได้อยู่นะเพราะว่าใครก็ตามแต่ออกจากเรือนจำดิฉันเห็นแข็งแรงก็มีแต่คุณตู่ตจุพรเนี่ยนะเพราะส่วนใหญ่แล้วดิฉันเห็นแก่ๆออกมาก็หัวงอกหมดทุกคนอะถ้าสภาพยังได้นะทีนี้เพราะฉะนั้นถามว่าการที่เขาตัดสินใจมาเนี่ยดิฉันคิดว่าเขาตัดสินใจกลับมาแล้วก็ติดคุกเนี่ยอันนี้ดิฉันแน่ใจอยู่แล้วว่าเขากลับมาสภาพที่เขาไม่ได้เลิงล่าเนี่ยแสดงว่าเขามั่นใจอยู่แล้วว่าเขารู้อยู่แล้วใช่ไหมในมุมของดร.มาริกาและขณะเดียวกันดิฉันคิดว่าที่เขากลับมาติดเนี่ยอันเนื่องมาจากว่าเรื่องลูกที่จะต้องมีอีก6 คดีคุณแพทองธารต้องโดนอีก6 คดีแล้วคดีของคุณแพทองธารหนักกว่าคุณทักษิณอีกคดีคุณแพทองธารเนี่ยนะมันไม่สามารถที่จะลดหย่อนผ่อนโทษได้ยากมากเลยนะเพราะว่าคดีของคุณแพทองธารการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรนะกรณีคลิปพุนเซนเนี่ยความเสียหายเกิดขึ้นน่ะแล้วก็ผูกพันทุกองค์กรด้วยนะแล้วมีคดีที่จะต้องคาออกจากตรงนั้นมาอีก2 ศาลไงเพราะฉะนั้นก็ต้องตามตรงนี้ต่อไปแล้วรวมทั้งคดีคุณแพทองธารยังมีอีกคือคดีมาตรา144เดี๋ยวเดือน2 เดือนนี่ก็ต้องขึ้นแล้วอ่ะแล้วคดีอื่นตามมาดังนั้นและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังความผูกพันในเรื่องที่ว่ากรณีนายประกันหรือว่ากรณีที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับการไปขอพระราชทานอภัยโทษอ่ะเพราะตอนนั้นเขียนร่างซะยาวเลยใช่ไหมแล้วก็ครอบครัวรับรู้หมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่กลับมาเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับคนที่นะคะที่อยู่นะเพราะฉะนั้นก็หลักคือประมาณนี้แต่อาจารย์นิวมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเพื่อไทยในการเตรียมการเพื่อการเลือกตั้งในครั้งหน้านะเพื่อไทยก็มีโอกาสนะคือทุกพรรคการเมืองมีโอกาสกลับมาแข็งแกร่งได้เป็นอาจารย์มาริกามองไงไอ้เรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยดิฉันก็พูดตรงๆเลยนะคือถ้าเกิดสภาพหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยดิฉันคิดว่าไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
แต่แล้วนอกจากว่าจะต้องมีการรีโนเวทพรรคใหม่ การรีโนเวทพรรคใหม่ที่ไม่มีแพทองทานไม่มีทักษิณชินวัตรแต่ทั้งสองคนนี้ไปอยู่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณคุณก็ลองดูกรณีของพรรคประชาชนที่ไม่มีคุณธนาธรแล้วก็ไม่มีพิธาสภาพของพรรคเป็นยังไงแล้วก็วันนี้ก็มาถึงจุดที่จะต้องแบบนึกออกไหมเพราะฉะนั้นดิฉันก็คิดว่ามันจะต้องมีการรีโนเวทพรรคโดยที่ไม่ใช่หรอกว่าคุณทักษิณจะต้องเป็นผู้นำจิตวิญญาณอย่างแข็งแกร่งอีกต่อไปมันไม่ใช่เลย จะอ่อนแอลงนี่เหรอ มันต้องอ่อนแอลงดิฉันคิดว่าจาก140เนี่ยก็จะเหลือแค่ประมาณสัก70ไม่รู้ถึงหรือเปล่าและอย่าลืมว่ามันจะกลายเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยมาเสริมค่อนข้างที่จะมากกว่าพวกรุ่นเก่าดิฉันคิดว่ากระโดดไปอยู่นู่นหมดแล้วล่ะภาคอีสานเนี่ยไปกว่าครึ่งแล้วดิฉันว่าคือตอนนี้คุณทักษิณกลับมาแล้วมันจะหยุดเลือดไหลได้ไหมฮะจากพรรคเพื่อไทยหรือว่าดร.มาริกามองว่ายังคงจะมีการไอ้ที่ไหลไปแล้วไหลไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ60เนี่ยไปแน่ๆคุณทักษิณยังไม่กลับมาไงคือไปที่ดูไบใช่ไหมฮะแล้วคนคาดการณ์ว่าจะกลับหรือไม่กลับไม่มีใครรู้ถูกต้องไหมฮะใครก็ตามแต่แล้วก็ไหลออกใครก็ตามแต่ที่ไหลไปแล้วปกตินิสัยอย่างคุณทักษิณเขาก็ไม่เอากลับมาไงหรือไม่ก็คือจะต้องแบบเขาจะมีความเป็นเจ้าคิดเจ้าแค้นนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าไอ้กรณีที่ไหลไปไอ้พวกที่ไหลไปเขาไม่กลับแล้วล่ะแล้วที่กำลังคิดตอนแรกคิดว่าจะไหลพอคุณทักษิณกลับมาแล้วไม่ไหลดีกว่าดิฉันว่ามีไหลอีกมีไหลอีกฮะดิฉันคิดว่ามีไหลอีกถึงบอกว่าจะต้องรีโนเวทพรรคใหม่ไปเลยไงแล้วรีโนเวทพรรคใหม่เนี่ยแน่นอนว่าเดี๋ยวแพทองทานมีคดีอะไรต่างๆปุ๊บก็เป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้แล้วเพราะก็ต้องหาตัวใหม่มาเล่นเหมือนกับที่อาจารย์นิวเนี่ยเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีอาจารย์นิวก็ได้เนี่ยไม่แน่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการรีโนเวทพรรคใหม่แล้วรีโนเวทพรรคใหม่ปุ๊บต่อไปอาจจะเป็นใครพินทองทาเหรอลูกเขยเหรอใช้มาหมดแล้วนะน้องเขยน้องสาวลูกเขยยังไม่ได้ใช้นะลูกสะใภ้ก็ยังไม่ได้ใช้ต้องรีโนเวทอาจารย์นิวมีโอกาสไหมครับไปร่วมไม่ผมยังทำวิชาชีพทนายความยังมีคดีต้องจัดการแต่ว่าผมกำลังบอกว่าวันนี้ฟ้าหลังฝนเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าก่อนหน้านี้คนที่อาจจะเป็นคนรุ่นใหม่คนเก่งในพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไปสารวนอยู่กับเรื่องคุณทักษิณเรื่องคดีความเรื่องศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมแต่ตอนนี้เรื่องเหล่านี้มันกำลังจะผ่านไปมันเป็นโอกาสที่ดีที่พรรคเพื่อไทยยังไม่ได้เป็นรัฐบาลในตอนนี้เพราะต้องมีคุณอนุทินเป็นรัฐบาลก็ใช้โอกาสนี้ในการทำให้คนเก่งๆในพรรคได้แสดงฝีมือในสภาแสดงฝีมือในการตรวจสอบรัฐบาลแสดงฝีมือในการคิดนำเสนอนโยบายและ4 เดือนถ้าจะยุบสภาตามสัญญาเราก็อาจจะเห็นครับผู้เล่นหน้าใหม่ๆหรืออาจจะเป็นหน้าเดิมอาจจะเป็นรุ่นลายคามแต่ยังมีพลังมีความสามารถมีประสบการณ์ขึ้นมาเสนอเป็นแคนดิเดตนายกก็เป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนอายุน้อยอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วเอามาเป็นตัวเทียบกับพรรคส้มซึ่งพยายามจะเสนอคนรุ่นใหม่ก็เป็นไปได้เช่นกันโอเคงั้นตัดภาพกลับมาที่พี่ตู่ครับคำถามเดียวกันเลยครับคิดผิดไหมที่กลับมาวันนี้และเพื่อไทยยังจะไหลออกและอ่อนแอลงไปเรื่อยๆหรือว่าครั้งนี้กลับมาแสดงให้เห็นแล้วว่าผมกลับมานะผมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะจบเรื่องทักษิณชินวัตรได้แล้วเดินไปข้างหน้าแล้วก็คือเรื่องคดีเขาก็มารับละแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าคดีอื่นๆที่อาจจะมีคาอยู่อันนั้นผมไม่พูดถึงนะผมพูดถึงวันนี้สัญลักษณ์ในการส่งสัญญาณออกไปให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวแฟนคลับของเพื่อไทยเนี่ยบอกว่าผมกลับมาแล้วผมน้อมรับแม้ผมจะไร้อิสรภาพในช่วงนี้ที่ท่านโพสต์ใช่ไหมฮะในช่วงนี้แต่ว่าผมยังคิดถึงจะทำงานเพื่อประเทศชาติต่อเอาเรื่องผู้นำจิตวิญญาณคือโลกเรามีผู้นำจิตวิญญาณอย่างอินเดียเราเห็นมหาตมะคานธีสู้เรื่องอิสรภาพจนกระทั่งก็ถูกฆ่าตายนะครับเราเห็นเนลสันเมนเดลาถูกจำคุกเนี่ยนะครับเพราะสู้กับรัฐบาลผิวขาวเนี่ย27 ปีแล้วออกมาเนี่ยนะครับบอกว่าวันที่ข้าพเจ้ามีอำนาจมากที่สุดเป็นวันที่ข้าพเจ้าต้องมีความเมตตามากที่สุดเป็นการหลอมรวมนะครับชนชาติของแอฟริกาเขาจึงเรียกว่าผู้นำจิตวิญญาณครับแต่ว่าคนที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันนะครับเราก็ไม่เคยเห็นที่ไหนในโลกว่ายกย่องว่าเป็นผู้นำจิตวิญญาณซึ่งก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับทีนี้สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยณขณะนี้เนี่ยคือผมเนี่ยเห็นปรากฏการณ์แล้วก็ชอบเล่าให้คนฟังว่าผมนี่เห็นคุณทักษิณตั้งแต่ตอนพลังธรรมนะครับเข้าพลังธรรมตั้งแต่วันแรกผมก็อยู่กันมาเนี่ยคุณจำลองศรีเมืองเนี่ยนะครับตอน35/2เนี่ยได้มา40 กว่าเสียงนะครับหลังจากนั้นก็ยกพรรคหลังจากออกมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็ยกพรรคพลังธรรมให้คุณทักษิณเป็นหัวหน้าคะแนนเหลือ20นะแล้วก็พอการเลือกตั้งครั้งถัดมาเนี่ยคุณทักษิณก็ลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ยังอยู่ส่งแข่งเลือกตั้งเหลือคุณหญิงสุดารัตน์คนเดียว
และหลังจากนั้นก็บายบายพรรคพลังธรรมแล้วก็มาทำพรรคไทยรักไทยตอนแรกนี่นะครับได้นะครับคณะกรรมการในการคัดเลือกบุคคลจะลงรับสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยระดับอาจารย์คณิตนานครนะตัวสรัญยูยังเป็นกรรมการพรรคเลยใครคิดว่ามาอยู่กับกรรมการพรรคไทยรักไทยชุดแรกเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าอาจารย์คณิตก็อยู่ไม่ได้นะครับ หลายคนก็แยกย้ายกันออกไป เพราะท้ายที่สุดก็คิดในการรวมกลุ่มการเมืองกันแบบเดิม ครั้งนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าเป็นครั้งที่ใช้งบประมาณมากที่สุดแล้วในการเลือกตั้ง เพราะว่าเป็นครั้งแรกเดิมพันได้รับเลือกตั้งรอบแรก254นะแต่โดนใบแดงใบเหลืองเหลือ248คุณทักษิณก็อยู่กับความสำเร็จนะครับพอครั้งที่2เนี่ยปาเข้าไป377และตั้งเป้าว่าต้องเกิน400เห็นไหมแต่ว่านี่นะครับอะไรก็ตามที่มันเกินความพอดีไปนี่นะครับระหว่างทำให้กับทำเอาเนี่ยคนไทยก็เห็นเรื่องการทำให้นะแต่ว่าคนที่ติดตามเรื่องราวอย่างเท่าทันนะครับอย่างแบบอาจารย์เจิมศักดิ์รู้ทันทักษิณก็เห็นว่าในเรื่องที่ทำให้ก็มีทำเอาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นจึงนำพาไปสู่เนี่ยนะครับของการที่จะต้องโค่นล้มกันคือการตรวจสอบกันอย่างรุนแรงทีนี้เนี่ยนะครับถามว่าในกรณีปรากฏการณ์ของพรรคเพื่อไทยหลังจากไทยรักไทยถูกยึดอำนาจถูกยุบนะครับพรรคพลังประชาชนสั้นๆนะครับแล้วก็มาพรรคเพื่อไทยผมในชีวิตก็เป็นสมาชิกแค่3พรรคนี้ตอนพลังธรรมก็ไม่ได้เป็นนะครับและหลังจากนั้นก็ไม่มีคุณสมบัตินะครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปวันที่นะครับวันที่ผมเห็นวันนี้คือวันที่ตกต่ำมากที่สุดในพรรคการเมืองสายของคุณทักษิณแล้ววันนี้เลยถูกต้องเพราะถามว่าความเป็นจริงนั้นพรรคเนี่ยครับเพื่อไทยที่อยู่ได้นานนะครับกว่าพรรคการเมืองความนิยมมันมากเนี่ยเหตุผลเดียวคือคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศคนจำภาพสุดท้ายนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยถูกยึดอำนาจเมื่อวันที่19กันยายนปี49โอเคนะครับและก็นะครับถูกคตส.ถูกตุลาการพิวัตรแล้วก็มีขบวนการคนเสื้อแดงต่อสู้ว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับถ้าคุณทักษิณอยู่ในประเทศมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจบไปนานแล้วทันทีที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่2 ปีเนี่ยนะครับตั้งแต่ตระบัดสัตว์ข้ามขั้วเนี่ยนะครับของพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณไม่ติดคุกสักวันจนกระทั่งเนี่ยนะครับคุณนุ้งอิงนะครับจะต้องมาเจอเรื่องคลิปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คนต้องไม่ลืมก็คือว่ามนต์ขลังเรื่องนโยบายปกติตอนไทยรักไทยเนี่ยนะครับนโยบายไหนก็นโยบายนั้นก็ทำได้นะครับจนกระทั่งคำขวัญมาถึงพรรคเพื่อไทยว่าคิดใหญ่ทำเป็นใครๆก็คิดได้แต่ว่าถ้าคิดได้และทำได้มีแต่พรรคเพื่อไทยครั้งนี้เนี่ยพอระบัดสัตว์ข้ามขั้วเสียจุดยืนประชาธิปไตยแล้วเรื่องนโยบายนะครับที่จะทำเป็นผลงานไม่ได้แม้แต่เพียงข้อเดียวที่เต็มนะที่เหลือก็ปราบปรายบางข้อนี่เป็นครั้งแรกที่ผมไม่เคยเห็นความตกต่ำเนี่ยใช้เวลา2 ปีไม่ได้แม้นโยบายแม้แต่เพียงข้อเดียวแจกเงิน10,000ก็ได้เพียงแค่2 ส่วนนะครับเปราะบางกับสูงวัยนะครับที่เหลือก็เหลวเป๋วหมดนะครับนี่เป็นครั้งแรกทีนี้พอเจอคลิปแล้วก็เจอเรื่องวันนี้ต้องไม่ลืมว่าคุณทักษิณเนี่ยหนีคดีมาร่วม17 ปีนะครับและครั้งที่ผ่านมากลับมาแล้วก็ไม่รับโทษตามรมราชโองการนะวันนี้ไม่ใช่เรื่องลูกผู้ชายอะไรนะครับมันเป็นเรื่องว่าก็ไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้เมื่อคำวินิจฉัยของศาลแต่หลักคนไทยที่ผมบอกว่าคนไทยไม่ชอบการซ้ำเติมกันผมก็บอกว่าวันนี้ก็ไม่มีใครจะซ้ำเติมอะไรกันความเป็นจริงนั้นนะครับถ้าคุณทักษิณเนี่ยนะครับเป็นไปตามคำมั่นสัญญาครั้งแรกว่าขออนุญาตกลับมาเลี้ยงหลานนะครับผมแก่แล้วผมขออนุญาตนะครับโพสต์ถึงTwitterถึง2 ครั้งและเนี่ยนะครับเมื่อยื่นถวายฎีกาได้รับพระราชทานอภัยลดโทษเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับว่ากระทำความผิดจริงบัดนี้สำนึกแห่งการกระทำนั่นแหละนะครับการต่อสู้ที่ผ่านมาเป็นความเข้าใจผิดหมดถ้าคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับเขารู้ว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดินว่าทุจริตจริงเนี่ยใครจะออกมาตายมาเจ็บมาสูญสิ้นอิสรภาพเหมือนผมนะคดียังเหลืออีก3 คดีนะผมเนี่ยของพี่ตัวฮะเหลืออีก3 คดีจะจำคุกวันไหนมากกว่าคุณทักษิณในวันนี้สินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมผ่านมาแล้ว5 ครั้งนะติดคุกให้กับคุณทักษิณทั้งนั้นนะในเรื่องราวที่ต่อสู้ให้แล้วอีก3 คดีนี้เกี่ยวกับคุณทักษิณไหมครับเกี่ยวหมดก็ต่อสู้เนี่ยนะครับในกระบวนการสายทานนี้กันทั้งหมด
นะครับเพราะว่าแต่ว่าผมยังโชคดีกว่าพี่น้องผมอีกเป็นร้อยนะครับ ที่เขาไปตาย ครับ นะครับผมโชคดีกว่าพี่น้องผมอีก 2,000 ที่เขาไปบาดเจ็บเพื่อคุณทักษิณถ้าคุณทักษิณมายอมรับสารภาพเนี่ยว่ากระทำความผิดจริงก็คือทุจริตคอร์รัปชันจริงเนี่ย ครับ ก่อนปี 52 ปี 53 ก็ไม่มีพี่น้องที่ไหนจะไปตายให้กับคุณทักษิณนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับความรับผิดชอบอันน้อยนิดนะครับบางคนไปตายในคุกตอนเรื่องกรณีสุดซอย อ่าฮะ ผมนี่ยืนขวางเหยงๆว่าให้ประชาชนไปก่อน ฮะ แต่ก็พอคิดเรื่องตัวเองกันทั้งนั้นเนี่ยนะครับท้ายที่สุด โอเค ชาวบ้านก็ไปติดคุกและไปตายในเรือนจำคุณทินเข้าใจไหมผมไปเผาศพเขาเนี่ยผมนี่น้ำตาไหลเลยผมเอ๊ะทำไมไม่ฟังกูวันนั้นวะคิดในใจนะเขาก็จะได้ไม่มาตาย วันนี้เนะครับคุณทักษิณอาจจะซึมซับและก็โชคดีกว่าพี่น้องที่ไปติดคุกที่เป็นประชาชนโดยทั่วไปเป็นชาวบ้านตาดำๆอันนี้ฝ่ายที่สนับสนุนคุณทักษิณฝ่ายที่ต่อต้านคุณทักษิณก็ไปตายไปเจ็บเหมือนกันนะครับและปรากฏว่าเขาเชื่อในสิ่งที่ถูกต้องเพราะคุณทักษิณก็ไปสารภาพกับพระเจ้าแผ่นดิน ตามที่ฝ่ายต่อต้านคุณทักษิณซึ่งก็ไปตายไปเจ็บไปติดคุกเหมือนกันนะครับคุณทักษิณก็คือศูนย์กลางของความนะครับของความตายบาดเจ็บและสูญสิ้นอิสรภาพของทุกฝ่ายนะครับจนกระทั่งบัดนี้ถ้าคุณทักษิณสารภาพมาตั้งแต่ต้นสองฝ่ายก็ไม่ต้องทะเลาะกันนะครับแล้วไม่ต้องมีใครไปติดคุกไปตายไปเจ็บกันทุกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเป็นคืนแรกจริงๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าคุณทักษิณจะอยู่ตรงไหนนะครับไม่ว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือเรือนจำพิเศษ หรือว่ามีมาตรการพิเศษเข้าเรือนจำกองเปรมนั่นก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด แต่ว่าจะต้องซึมซับว่าในช่วงร่วม 20 ปีนี้ ฮะ มันมีคนตายเพราะคุณทักษิณมากเหลือเกิน แล้ววันนี้เพื่อไทยหลังจากนี้อาจารย์นิวบอกว่าอาจจะเป็นฟ้าหลังฝนก็ได้พี่ตู่มองไงครับ ไม่สามารถกลับไปที่จุดเดิมได้แล้ว ฟ้าหลังฝนก็ไม่ได้ ผมเนี่ยเป็นมือปราศัยหลักตั้งแต่พลังธรรมไทยรักไทย พลังประชาชน และก็พรรคเพื่อไทยนะผมนี่ตะเวนรอบประเทศไม่รู้กี่รอบนะ ฮะ นะครับแล้วจนกระทั่งว่าพอกระบวนการเสื้อแดงเนี่ยผมก็เป็นประธานนะครับผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฮะ ตั้งแต่พลังประชาชนเพื่อไทยนะผมเป็นมืออภิปรายลำดับต้นๆของสภาในยุคนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมรู้สิว่าสภาพเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเลยนะครับกระบวนการคนระดับเนี่ยนะครับไม่ว่าบรรดากองเชียร์ผู้สนับสนุนการทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยเกรดต่ำลงมาเยอะนะครับและที่สำคัญพอพรรคเพื่อไทยเนี่ยปกติเนี่ยใครจะไม่กล้าออกจากพรรคนี้เพราะออกไปแล้วเนี่ยนะครับจะถูกหาว่าทรยศแล้วก็สอบตกเป็นส่วนใหญ่สอบได้เนี่ยก็ยังมีนะครับแต่บัดนี้เนี่ยนะครับเมื่อกระแสเนี่ยครับนโยบายไม่ได้สักข้อตั้งแต่ตระบัดสัตว์ข้ามขั้วนโยบายไม่ได้ และก็คลิปหลุดเนี่ยคนจะกล้าออกมา เพราะกระแสไม่เหลือเลย โอเค ปกติภูมิใจไทยหรือพรรคการเมืองอื่นไปสู้กับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับเขาเป็นรองตลอด เพราะว่ากระแสมันพรรคเพื่อไทยสูงมาก แต่ครั้งนี้เมื่อกระแสไม่เหลือเนี่ยคนจะอพยพกันเนี่ยไม่ต้องรอ4 เดือนเพราะต้องเตรียมการเลือกตั้ง โอเค จะเห็นว่าอพยพอย่างมีนัยยะสำคัญ 70 ให้ไปถึงให้ก่อนที่คุณทักษิณตั้งเป้า 200นะครับไม่ง่ายอีกต่อไป โอเค ความรักความศรัทธาเนี่ยมาอย่างไรก็ไปอย่างนั้น โอเคงั้นผมขอกลับไปที่ดรมาริกาเดี๋ยวผมไปที่อาจารย์นิวนะครับการเมืองไทยจะเปลี่ยนไปไหมฮะ ณเวลานี้หลังจากนี้การ อันนี้คือหน้าใหม่แล้วหรือเปล่าฮะโอเคถึงแม้จะมีรัฐบาล4 เดือนเนาะถ้าเขาทำตามสัญญายุบสภาอะไรเนี่ยหนึ่งไหมฮะ ค่ะ แต่เขาต้องรักษาการต่อหลังจากนั้นก่อนจะมีการเลือกตั้งนะแต่หมายความว่าหลังจากยุคเนี้ยมันจะเป็นยุคใหม่ของการเมืองไหมฮะในฐานะที่ดรมาริกาก็เคยอยู่ในการเมือง มันจะเปลี่ยนไปไหม ไม่ใหม่ขนาดนั้นแหละ ยังจะมีอะไรแบบเดิม ไม่ใหม่ขนาดนั้นค่ะอันที่หนึ่งการเลือกตั้งครั้งหน้าก็ยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดิมเนี่ยแหละเพราะว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายใน4 เดือน 5 เดือนนี้ไม่มีทางเป็นไปได้หรอกเพราะว่าจะต้องมีการทำหลายขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือว่าฉากกระทัดของการเมืองหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากรัฐบาลชุดนี้ด้วยแม้ยุบสภาแล้วก็เกิดรัฐบาลชุดใหม่ ฮะ ฉากกระทัดใหม่ที่จะเกิดขึ้นก็คือมันก็จะเป็นเหมือนเหล้าเก่าในขวดใหม่แค่นั้นเอง ๆยังดรมาริกายังมองเป็นอย่างนั้น คิดว่าอย่างนั้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่จะไปรวมกันสมมตินะคะ รวมกันในสมัยหน้ารวมกันสมมุติว่ากองกันที่พรรคภูมิใจไทย มันก็เป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่ไงก็ไหลไปรวมกันตรงนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือพรรคร่วมรัฐบาลเดิมในปัจจุบันนี้กับก่อนหน้านี้ มันก็จะเป็นพรรคระดับกลางระดับเล็ก แล้วมันก็จะเป็นคล้ายๆกับเขย่ากันใหม่แค่นั้นเองแล้วส่วนพรรคประชาชนก็ยังมีเงื่อนไขที่จะอยู่ในจุดยืนเดิมอะนะคะถ้าสมมติเดินอยู่ในจุด
นะคะที่ไม่ล้มเลิกเรื่องเกี่ยวกับมาตรา112หรือว่าอาจจะมีส่วนหนึ่งที่ไม่อยากอยู่ในสังฆกรรมของตรงนี้แล้วก็แยกออกไปเขาก็จะเล็กลงเพราะฉะนั้นดิฉันก็มองไม่แล้วส่วนพรรคเพื่อไทยก็อย่างที่เห็นว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะดังนั้นก็แปลว่าฉากกระทัดใหม่เนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย แต่ว่าไม่มากอะไรขนาดนั้นหรอกแต่เอางี้เอาแค่เฉพาะตอนนี้เลยเดี๋ยวให้อาจารย์นิววิเคราะห์ก่อนท่านแรกเลยนะครับคือโผครม.นะตอนนี้เอาคนนอกเข้ามาอยู่นะคนนอกมาอยู่หลายคนเลยนะครับอันนี้หน้าใหม่ๆมันไม่มีแบบมิติของความใหม่หรือว่าคิดว่ามันจะแบบการเมืองเราอาจจะมีการพัฒนาการขึ้นมาหรือเปล่าไอ้ครม.ที่เอามาเนี่ยมันเป็น4 เดือนแล้วหน้าใหม่ที่มาที่เป็นอยู่ในครม.เนี่ยนะมันเป็นครม.ที่เป็น Dream Team ก็มีแค่กระทรวงคลังแล้วก็พลังงานพาณิชย์มี 3-4 กระทรวงแค่นั้นเองแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศซึ่ง4 อันเนี้ยจะต้องมาทำข้อ1กับข้อ2ที่คุณอนุทินเนี่ยประกาศไว้ซึ่งอันเนี้ยมันถูกต้องแล้วแต่4 เดือนนะ4 เดือน 5 เดือนแต่พอมีการเลือกตั้งรอบหน้าหลังยุบสภา4 คน 5 คนนี้ก็ไม่ได้มาแล้วอาจารย์นิวคิดยังไงครับครม.ใหม่หน้าตาใหม่ก็ถ้ามองว่าท่านเหล่านี้มีความรู้ความสามารถก็อยากให้ท่านเหล่านี้เข้ามาอาสาทำงานในยามที่เรามีรัฐบาลจากการเลือกตั้งเพราะว่าธรรมชาติของบ้านเรามันแปลกครับเราจะเห็นครม.ดรีมทีมเข้ามาหลังมีการตั้งรัฐบาลที่ไม่ได้มาโดยวิธีการปกติทั่วไปเช่นสมัยรัฐประหารใช่ไหมครับอาจารย์ศาสตราจารย์นักวิชาการคนเก่งก็เข้ามากันเพียบแต่เวลาเลือกตั้งเนี่ยหายหมดเลยหรือตอนที่พลังประชารัฐตั้งพรรคใหม่ๆเนี่ยความจริงชื่อของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นชื่อที่ดีมากนะพลังประชารัฐผสมกันใช่ไหมก็มีการตั้งใช่ไหมสีกุมารคือเรื่องเหล่านี้เราเห็นมาหมดแล้วเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้การเมืองต่อไปนี้มันเข้าไปสู่โหมดของการให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยใช้ช่วงเวลาเนี้ยหาคนเอาละผมคิดว่าพี่ตู่พูดมีประเด็นว่ามันคงไม่เหมือนเดิมซะทีเดียวแต่มันก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมจะดีขึ้นหรือเปล่าเนี่ยไม่ทราบแต่ต้องให้โอกาสเขาเนี่ยหาคนที่เป็นไม่ต้องเป็นหน้าใหม่อายุน้อยนะครับอาจจะเป็นสสลายครามหลายสมัยแต่ตอนนี้มีโอกาสแล้วเพราะว่าตอนนี้เรื่องคุณทักษิณเรื่องคุณแพทองทานกำลังจะผ่านไปอาจจะเป็นฟ้าหลังฝนเพราะว่าตรงนี้คือข้อสำคัญผมอยากจะเสริมนิดหนึ่งนะเมื่อกี้เราฟังคลิปที่เหมือนกับคุณแพทองทานพูดว่านี่ก็เป็นเรื่องสะเทือนใจใช่ไหมว่าเป็นครั้งแรกที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรกเข้าคุกครับผมจะพูดให้นะครับว่าไม่ใช่แค่นั้นนะนายกรัฐมนตรีคนแรกที่เข้าคุกคือนายกรัฐมนตรีคนแรกและคนเดียวที่สามารถได้รับการเลือกตั้งและอยู่ครบ4 ปีประเทศบ้านเราไม่เคยมีรัฐมนตรีคนไหนที่มาจากการเลือกตั้งและอยู่ครบ4 ปีมีอันเป็นไปในทางการเมืองในสารพัดรูปแบบถูกยุบสภาลาออกยึดอำนาจประหารก็หลายครั้งถูกศาลถอดก็ถอดกันเป็นประจำเลยมันบ่งบอกอะไรล่ะนายกคนเดียวที่กล้าที่จะท้าทายระบอบอำนาจแบบเดิมหรือเปล่าที่อยู่ครบ4 ปีแล้วก็ฉันก็จะไม่ยอมแพ้ฉันกลับมาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้จะดีไม่ดีทุกคนวิจารณ์ได้นะแต่สุดท้ายเข้าคุกส่วนนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งยึดอำนาจเข้ามารู้ว่าตัวเองต้องเข้าคุกเพราะเป็นการก่อกบฏยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งแต่ก็เขียนกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเองพ้นโทษคือสภาพการเมืองเราตอนนี้เป็นแบบนี้คือถ้าคดีที่ทำให้คุณทักษิณไปสู่การจำคุกวันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นคดีที่เขาไปบอกปล่อยกู้ให้กับพม่านะครับปล่อยกู้ให้กับลาวกับเวียดนามแล้วเอาเงินเนี่ยใส่เข้ามาในบัญชีส่วนตัวของฉันอันนั้นน่ะทุจริตคอร์รัปชันเข้าคุกไปเลยทุจริตจริงๆทุจริตจริงๆก็คดี Exim Bank เนี่ยก็คือเอาเงินเนี่ยไปใส่กระเป๋าตัวเองจริงๆเพราะว่าเท Exim Bank ศาลพิพากษาแล้วที่ติดคุกเนี่ยเพราะว่าเอาเงินไปปล่อยกู้พม่าเสร็จแล้วธนาคารของเราต้องแบกดอกเบี้ยขณะเดียวกันเงินเนี่ยไปใส่กระเป๋าโอ๊คพันทองแท้เป็นประธานบริษัทเสร็จแล้วพม่าซื้อ 4,000 ล้านบริษัทเทคโนโลยีซื้ออุปกรณ์เอาไปทำที่พม่าด้านเกี่ยวกับโทรคมนาคมอันนี้คือเอาเงินใส่กระเป๋าอาจารย์ขอโทษค่ะคือพี่ก็แหมคือมันพี่ทำข่าวเรื่องนี้มาอันนี้ทุจริตจริงๆเอาใส่กระเป๋าตัวเองจริงๆใส่บริษัทตัวเองเลยล่ะคือเข้าใจไงแต่เสียงคำว่าทุจริตหรือผิดกฎหมายเนี่ยมันจะไม่ดังเวลามีคนรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญยึดอำนาจและนิรโทษกรรมตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามไงผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับคดีเหล่านั้นมีไม่ได้ปฏิเสธว่าศาลตัดสินอย่างไรผมกำลังตั้งคำถามให้ประชาชนคิดเพราะฉะนั้นที่คุณทินตั้งคำถามว่าแล้วหลังจากนี้จะเป็นยังไงผมคิดว่าถ้าเราก้าวออกไปจากเรื่องถกเถียงกันเนี่ยนะครับว่าทุจริตคุณทักษิณก็ตอนนี้แกยอมรับเข้าคุกแล้วถูกไหมครับแกยอมรับกลับมาบอกว่าผมน้อมรับปฏิบัติและจะจงรักภักดีสัญญาณที่ผมอ่านแบบในทางการเมืองก็คือฉันจะรอวันที่ฉันพ้นไอ้เรื่องนี้ให้มันจบสักทีและฉันจะออกมาสยายปีกนะครับในทางการเมืองผมไม่คิดว่าคุณทักษิณจะหายตัวไปแต่ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยต้องคิดหนักๆแล้วว่าในช่วงที่คุณทักษิณกำลังอยู่ในช่วงพักรบเนี่ยคุณจะปั้นคนใหม่ขึ้นมาถือธงนำในการมาต่อสู้ในทางการเมืองอย่างไรนะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำไม่สะดวกเพราะว่าทำอะไรก็มีเรื่องคุณทักษิณมีเรื่องคุณแพทองทานไม่ใช่ความผิดคุณทักษิณแพทองทานนะแต่มันเป็นสภาพทางการเมืองซึ่งวันนี้
มันกำลังจะเข้าสู่โหมดฟ้าหลังฝนของเพื่อไทยหรือเปล่า แต่ยังมีหลายคดีนะที่รัฐมนตรีพูดอย่าง แต่นั่นคือ ยู่ะ แต่นั่นคือคดีที่ตัวคุณทักษิณไงถูกไหมครับสมมติว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยบอกว่าโอเคคุณทักษิณกลับมาน้อมรับโทษแล้วในอนาคตเขาอาจจะได้รับการอภัยโทษลดโทษคุมขังในบ้านเรือนจำอะไรต่อไปก็แล้วแต่ตัวพรรคนี่แหละตัวคนที่อยากจะก้าวขึ้นมาเป็นนายกจากพรรคเพื่อไทยคนต่อไปเนี่ยจะเป็นคนหนุ่มสาวเป็นคนสสหลายสมัยเป็นรัฐมนตรีที่มีประสบการณ์มากมายเอามาเลยครับและทำให้ตรงนี้กลายเป็นการต่อสู้ทางการเมืองท่านมีเวลาอย่างน้อยก็4 5 6 7 8 เดือนในระหว่างที่เขากำลังไม่ยุบสภาหรือมันอาจจะสั้นกันนั้นก็ได้ใครจะไปรู้เกิดส้มแดงจับมือกันถล่มคุณอนุทินขึ้นมาในเวลา 2-3 เดือนมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละแต่ท่านต้องมีตัวเล่นที่ชัดเจนและท่านอาจจะต้องหาตัวเล่นซึ่งไม่ต้องถูกถามทุกวันนะว่าคุยกับคุณพ่อหรือยังถูกไหมคือเป็นคนที่อาจจะมีอิสระในทางความคิดมีความสดความใหม่ก็เราก็ต้องรอผมไม่ทราบก็ต้องรอดูก็เดี๋ยวพี่ติ่งอาจจะลองไปเป็นคณะกรรมการสรรหาให้พรรคเขาก็ได้แต่พูดถึงนายกรัฐมนตรีเอาเสียงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันหน่อยแล้วกันนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะฮะพูดถึงอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรเชิญครับจะพูดถึงอดีตนายเก่าที่เมื่อเช้ามีคดีสำคัญนี้ยังไงบ้างคะผมก็เสียใจผมก็เห็นใจท่านนะครับแล้วก็ท่านก็ไม่คนระดับแบบนี้บริหารประเทศมาอะไรมาก็เราก็ไม่อยากให้มาเจอกับสภาพเช่นนี้นะครับจบตอนวิจารณ์เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนฮะคุณติ่งทำไมนะคุณติ่งเดี๋ยวก็เสียหมาหรอกพูดดีๆเราเป็นนายกรัฐมนตรียังไงฮะจะทำไมก็จะไปพูดอะไรล่ะผมก็เสียใจผมก็อะไรก็เขาทุจริตคุณอนุทินคุณจะอะไรล่ะคุณต่อให้คุณจะรู้จักเขาหรืออะไร คุณไม่ควรจะจู่ๆเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่ทันไปประกาศนโยบายต่อสภาเลยนักโทษที่ทุจริตเข้าคุกแล้วเพราะว่าเขาผิดจริงผมก็เสียใจคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาเดี๋ยวก็เสียหมาหรอกท่านนายกนี่เตือนด้วยความหวังดีใช่ไหมเตือนด้วยความหวังดีเลยเดี๋ยวก็เสียหมาหรอกเขากำลังเพ่งเล็งดูอยู่แต่สิ่งที่ผมจับสัญญาณได้เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นรายการเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นรายการเนี่ยว่าสไตล์การเมืองของคุณอนุทินเนี่ยเขาเป็นแบบนี้คือเขาไม่มาฟาดฟันเครียดแค้นกระทืบใครซ้ำเพราะคุณอนุทินเนี่ยฉลาดพอที่จะทราบว่าวันดีคืนดีมันพลิกกลับมาได้แสดงว่าเขาจะไม่เครียดแค้นไม่ได้มีความแค้นล้างแค้นอะไรในทั้งสิ้นใช่ไหมครับเขาจะไม่กระทืบซ้ำแต่เขาจะต้องเร่งสร้างผลงานให้ประชาชนเห็นว่าภูมิใจไทยมีดีอันนั้นคือคุณอนุทินแต่ตัดภาพกลับมานะฮะนี่คือผมอยากถามพี่ตู่เลยนะครับคุณทักษิณชินวัตรมีโอกาสที่จะกลับมาเอาคืนไหมฮะพูดถึงความแค้นเพราะคุณอนุทินไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นอย่างที่คุณอาจารย์นิวสังเกตนะแต่คุณทักษิณจะมีไหมว่าเนี่ยโอ้ยคือถ้าคิดเอาคืนคุณทักษิณจะตรอมอยู่ในเรือนจำผมนี่เตือนด้วยความหวังดีคนติดคุกเนี่ยที่วางไม่ลงเนี่ยวางไม่เป็นเนี่ยนะครับเจ้าคิดเจ้าแค้นนะครับติดคุกเนี่ยสุขภาพแป๊บเดียวก็โทรมตรอมนะครับยังหลงว่าตัวเองเป็นใครอยู่และก็ยังคิดทะเยอทะยานว่าออกไปแล้วเนี่ยจะต้องไปจัดการอะไรบ้างนะครับท้ายที่สุดนั้นนะครับตรอมใจกันเป็นส่วนใหญ่ครับถ้าวางตัวเหมือนกับการไปบวชเหมือนคนที่ตายแล้วอยู่ในสุสานคนเป็นนะครับก็ออกมาจะรอดคือผมมองว่านะครับผมเข้าใจสถานการณ์เพราะว่าวันที่คุณทักษิณมาเนี่ยนะครับกลับมารอบนี้พรรคเพื่อไทยไปถอน MOA นะครับจากอาจารย์วันนอที่จะส่งสารรัฐธรรมนูญพฤติกรรมคล้ายๆเรื่องคดีสลายการชุมนุมที่ไปถอนออกจากร่างกฎหมายที่จะถูกบรรจุในสภาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองอะไรเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาได้ทั้งสิ้นการรู้จักกันนักการเมืองรู้จักกันทั้งนั้นนะครับแต่ว่าการวางหลักผมเชื่อว่าคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือจะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเองคนใหม่ก็ตามจะไม่กล้ากระทำการหรือกระทำการใดๆนะครับที่จะเข้าไปในเขตของข้อกฎหมายเมื่อกฎหมายก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าไม่เว้นแม้กระทั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับเพราะฉะนั้นใครเข้าไปในเขตของข้อกฎหมายนั้นล้วนแต่มีอันเป็นไปทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องคดีนะครับต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าท่วงทำนองภาษาอย่างไรก็ตามแต่ทุกคนย่อมที่จะรู้นะครับว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เช่นนะครับคนเป็นนายกรัฐมนตรีต้องอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับไม่ว่าของคุณเศรษฐาของคุณแพทองธารนะครับและตัวเองต้องไม่เข้าข้อนั้นนะครับคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณทักษิณต้องอ่านคำวินิจฉัยของศาลฎีกาในวันนี้ว่าตัวเองทำอะไรได้
นะครับหรือทำไม่ได้ ครับ แม้ว่าจะมีจิตใจความผูกพันอะไรก็ตามอะ ครับ แต่ว่ากฎหมายเขากำหนดมาอยู่แล้ว ยกเว้นว่าเลือกที่จะเป็นผู้กระทำความผิดเสียเองนะครับทั้งหมดผมเชื่อว่าต่างฝ่ายต่างก็มีบทเรียน ครับ และคุณทักษิณเองก็ต้องย่อมรู้เหมือนกันว่า คนติดคุกเพราะคุณทักษิณนะครับเรื่องราวเหล่านี้มันก็มากเพียงพอแล้ว และ โอเค ตอน พี่ นี้ ติ๋ง เนี่ยถ้าเกิดว่าออกจากโรงพยาบาลตรงราชทัณฑ์นะ แล้วก็กลับเข้าตรงคลองเปรมอะนะที่เดิม เอ่อ ที่เดิม เรือนจำพิเศษ พิเศษ เรื เรื อ อน น จำ จำ พิ พิ เศ เศ ษ ษลาดยาวลาดยาว ถ้าเกิดออกจากโรงพยาบาลเรือนจำแล้วก็ไปอยู่ลาดยาวเหมือนเดิมอะนะก็มิทติ้งอะรับน้องกันเพียบเลย มีมิทติ้งอะมีมิทติ้งอยู่ในนั้นอะ มีใครอยู่ตอนนี้ยังอยู่ ก็มีเนี่ยคนที่แก้สัมปทานให้ไงสุธรรมลีลาก็อยู่นั่นอดีตกรรมการองค์การโทรศัพท์รองกรรมการองค์การโทรศัพท์ติดคุกยาวเพราะพวกนั้นเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ฮะ แล้วเวลาทำทุจริตเนี่ยติดคุกยาว 30-40 ปีอ่ะนี่ยังอยู่นั่นน่ะแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีคุณอะไรนะพี่ไก่อ่ะวัฒนาเมืองสุข พี่ไก่ ก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ วัฒนา หัวขาวอยู่ตรงนั้นน่ะซุนบุญอยู่ตรงนั้นอ่ะก็อยู่เนี่ยเพราะว่าติดหลายปี ตอนนี้เพิ่งไปกี่ปีอ่ะเพราะว่าคุกตั้ง36 ปี นอกจากนั้นก็มีหลายคนเนี่ยอยู่ตรงนั้นอ่ะเรือนจำชายนั่นน่ะก็มิทติ้งกันได้เลยอ่ะ ประชุมกัน ไปมิท ไม่ ติ้ง หร กั อน ก ตรงนั้น ไม่หรอก ฮะ คือเขาคุณทักษิณเนี่ยเขาเอาไว้คนเดียว เหรอ นะครับที่ห้องนั้น อ๋อจะไม่เจอ ส่วน เอาทำไมต้องพิเศษล่ะพี่ ไม่ใช่เรื่องก็เนื่องจากว่าโทษคุณทักษิณเนี่ยไม่เกิน อ๋อเหรอ 15นะครับส่วนทางของพี่ไก่เขาเนี่ย อยู่คนละ ศาล ที่ พิพากษา 99 ปีนะครับจำคุกจริงคือ 50 ปี อ๋อ ต้องรับโทษไม่น้อยกว่า 8 ปีก่อนนะครับหรือ1 ใน 3 ถึงอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะครับจึงจะมีสิทธิ์ได้รับการลดโทษนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ได้เจอกันเนี่ยยากมาก ยกเว้นว่ามารักษาตัวที่โรงพยาบาล โอเค พร้อมๆกันคือโรงพยาบาลราชทัณฑ์ จะได้มาเจอกันตรงนั้น เพราะฉะนั้นมาตรการการดูแลความปลอดภัยของคุณทักษิณเนี่ยเขาจะไม่กล้าเอาผู้ต้องขังรายอื่นเข้ามาอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าเต็มที่เนี่ยถ้าเป็นบุคคลอื่น อาจจะให้ผู้ต้องขังด้วยกันที่มีประวัติดีมาอยู่ แต่สำหรับคุณทักษิณนั้น ผมเชื่อว่าต้องเป็นระดับเจ้าหน้าที่ผู้คุมมาอยู่เป็นเพื่อนกับคุณทักษิณ ห้องจะเป็นยังไงอ่ะพี่ตู่ห้องจะเป็นโทษนะฮะด้วยความเคารพท่านผู้กับโจ้อย่างนี้ป่ะห้องเป็นห้องเดียวๆอย่างนั้นไหม คือของกรณีพุ่งกับโจ้เนี่ยนะครับเป็นห้องเล็กเขาเรียกว่าเป็นห้องซอย อ่าฮะ นะครับซึ่งแต่ว่าของคุณทักษิณเนี่ยเป็นการเตรียมไว้กรณีพิเศษเดิมเนี่ยมันมีห้องซอยเล็กๆนะครับนี่ห้องพุ่ง อันนี้ผู้กับโจ้ไม่ใช่ห้องนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ อ๋อ ของคุณทักษิณเป็นเนื่องจากห้องซอยห้องเล็กเนี่ยที่เคยขังอดีตกกต อ๋อ ราเกศศักดิ์เสนา อ่าฮะ และบรรดาเยาวชนทั้งหลาย ผมก็เข้าไปเนี่ย ฮะ เมื่อเขาทุบห้องซอยย่อยเนี่ยนะครับไอ้เป็นห้องเดียว อ๋อ นะครับมีพื้นที่เกินกว่า100 ตารางเมตร โอ้ ห้องใหญ่ ฮะ นะครับแต่ว่ามันอย่างที่ผมบอกว่าถ้าห้องใหญ่อยู่คนเดียวไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อนเนี่ย อ่า นะครับจิตมันอะไรก็ได้นะในคุก จิต เนี่ย ตกจิตตก นะครับเพราะว่ามองไปในห้องนั้นก็เจอกำแพง อ๋อ ลวดหนาม อ๋อ นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกคนติดคุกเนี่ยได้เห็นดวงอาทิตย์อะแต่ว่านานๆทีจะได้เห็นดวงจันทร์ผมวันไหนได้เห็นดวงจันทร์ต้องติดคุกยาวนานปีกว่าเนี่ยโอ้ดีใจมาก ความเป็นจริงเป็นเรื่องปกติมากนะเห็นดวงจันทร์นะแต่ว่าติดคุกมันทะแยงกับกำแพงอ่ะมันไม่เห็นยกเว้นมาทำมุมอยู่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นในคืนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณทักษิณเนี่ยจะอยู่ที่โรงพยาบาลหรือจะกลับมาที่เรือนจำพิเศษนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้น มันไม่เหมือนเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปี 66 อีกต่อไป ผมไม่รู้ว่านะครับท่ามกลางกระแสอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่าไปติดยึดกับอดีต ว่าตัวเองเป็นใคร และอย่าไปบ้ากับอนาคตที่ยังมองไม่เห็น อยู่กับความเป็นจริงคือการเป็นนักโทษในปัจจุบัน แล้วก็อีกอันหนึงอยากจะเตือนไอ้คนที่เป็นบริวารวานเครือข้างนอกอ่ะอีพวกแบบว่ายกสปอยออยยศทั้งหลายอ่ะไอ้พวกที่ขย่าทั้งหลายข้างนอกอ่ะอยู่นอกเรือนจำอ่ะนะไม่ได้ไปนั่งตรงนั้นอ่ะนะคืออย่าไปแสดงความคิดเห็นอะไรแบบเยอะอ่ะมันจะมีคนบางคนเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นอะไรเยอะแยะมากมายอ่ะเขาเรียกว่ายังแสดงความคิดเห็นในลักษณะของการเหมือนแบบปลุกระดมอ่ะ ครับ ประเภทอย่างนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าคือมันจะทำให้เกิดเขาเรียกว่าอะไรเกิดความปั่นป่วน และนอกจากนั้นแล้วมันจะทำให้คนที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาก็จะแบบมีจิตแบบจิตตกอ่ะ ดรมาริกาเห็นโผครมนิดนึงนะก่อนที่จะกลับ ค่ะ ไปที่อาจารย์นิว เห็นโผครมยังไม่นิ่งนะครับโผครมใหม่ทั้งหมดเนี่ย ค่ะ ติดใจอะไรบ้างไหมฮะโอเค คนนอกอ่ะส่วนหนึ่งเอาคนนอกขึ้นมาอีกทีเดียวนะสั้นๆนิดนึงนะฮะมีคนนอกที่เข้ามานั่งในตำแหน่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นคลังพาณิชย์ใช่ไหมฮะพลังงาน แล้วก็ล่าสุดนะฮะก็เป็นที่ชัดเจนว่า โอ้นี่ พลเอกนัทพลนาควานิชใช่ไหมฮะ โผครม ท่านก็ขึ้นมา อันนี้ เป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะท่านเป็นผู้รัฐมนตรีช่วยก่อนหน้านี้ใช่ไหมแล้วตอนนี้ท่านขึ้นมาเป็นละนี่คือไม่มีการเปลี่ยนม้ากลางศึกนะฮะนี่ครับ ดิฉันน่ะ โผ
ติด โอเคไหม ทั้งหมดเนี่ยโผล่ครม.คนนอกเนี่ยดิฉันไม่ติดใจใครเลย เพราะว่าท่านศรีหศักดิ์เนี่ยอันนี้มืออาชีพอยู่แล้ว อันนี้ถูกตัวคุณเอกนิตเนี่ยอันนี้มืออาชีพอยู่แล้วถูกตัวเพราะแล้วคนนี้เนี่ยเขาเคยดูแลเรื่องเศรษฐกิจนี่มาก่อน ฮะ เขาเรียกว่าบริหารกระทรวงการคลังมาก่อน แล้วก็คุณ คุณ อั อั ต ต พ พ ล ล เนี่ยดิฉัน พ ส ลั ง งงาน สัย ทำไมฮะ คุณอัตพลเนี่ยก่อนหน้านี้คุณจำได้ไหมคือเขาอยู่ปตทก็จริง แต่เขาเคยมีวิชั่นในเรื่องเกี่ยวกับการเอาแก๊สธรรมชาติอ่ะ อ่าฮะแล้วมาร่วมกัน แล้วก็จะ คิดแบ่ง ไปหาโมเดลแบ่งครึ่งอ่ะก๊าซธรรมชาติที่อยู่ข้างใต้เนี่ย ฮะ อย่าเพิ่งแล้วก็บอกให้ลดลาวาศอกเรื่องเกี่ยวกับเขตแดนอ่ะ อ่าๆ แล้วก็อีกข้างใต้เนี่ยก็เอาขึ้นมา แล้วก็ ไปหาโมเดล แบ่งกัน ว่าตรงส่วนไหนจะเป็นกัมพูชาเขาจะมีโมเดลไหน โอเค มาเสียบเนี่ยอันนี้สงสัยส่วนกรณีอีกอันหนึ่งที่ดิฉันสงสัยก็คือกระทรวงยุติธรรมดิฉันสงสัย2กระทรวงนี้ ส่วนที่เหลือโอเคดิฉันโอเค อย่างกรณีของกระทรวงพาณิชย์คุณสุภจีเนี่ยดิฉันก็ไม่รู้ว่ามาจากดุสิตธานีนี่ก็เละหมดแล้วดุสิตอ่ะ คือหมายถึงว่าโรงแรมดุสิตอะนะแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยก็อาจจะดิฉันคิดว่าก็น่าจะได้ละมั้งนะคะแต่ว่า2กระทรวงก็คือกระทรวงพลังงานกับกระทรวงยุติธรรม ที่คิด ที่ มีข้อสงสัย ตังหิดในใจแล้วก็เขาจะไปทางไหน แล้ว ได้ยัง ตำแห ไง น่งอื่นๆนะฮะที่เป็นหน้านักการเมืองนั้น ส่วนกรณี เดิม ตำแหน่งนักการเมืองดิฉันคิดว่านะคะมันขึ้นอยู่กับประวัติถ้าผ่านก็รอดตามเข่งนั้น แต่ถ้าเกิดประวัติไม่ผ่านก็ต้องเปลี่ยนคนตามปกติธรรมดา แล้วก็คือส่วนใหญ่แล้วครม.ที่มาจากโผคนนอกเนี่ยประวัติจะไม่ค่อยมีปัญหากับพระท่านนายกรัฐมนตรี แต่ส่วนใหญ่แล้วคนที่มาจากสายการเมืองโควต้าพักนั้นพักนี้เนี่ยมันจะไปแป๊กตรงขั้นตอนประวัติ อันนั้นจะเป็นปัญหากับท่านนายกรัฐมนตรี มันจะเป็นแบบบทเรียนของคุณเศรษฐาไง แต่ครั้งนี้คือน่าจะมีการศึกษากรณีของคุณเศรษฐาชัดเจนแล้วใช่ไหมอาจารย์นิว ถูกต้องครับ แล้วล่าสุดมีกระแสข่าวว่ามีการตั้งคำถามว่ามีรัฐมนตรีว่าที่รัฐมนตรีบางท่านอาจจะขาดคุณสมบัติคุณอนุทินก็อาจจะออกมาพูดว่าเฮ้ยผมไม่รู้เดี๋ยวขอไปเช็คเพราะฉะนั้นโผที่เราเห็นกันเนี่ยก็ยัง ไม่นิ่งอย่างที่เราบอกแล้วว่ายังไม่นิ่ง นะครับ พี่ เป็น ติ๋ว ว่า คือเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามเนี่ย ฮะ นะครับซึ่งเป็นความรับผิดชอบของคุณอนุทินนะ โอเค ก็คือหมายความว่า ฮะ ถ้ามีปัญหาผิดพลาดเนี่ยมันก็จะไปทางรัฐบาลคือตัวคุณอนุทินต้องรับผิดชอบ และเขาก็เดิมพันอนาคต ต่อมานั้นเนี่ยนะครับในระยะเวลา 4 เดือนนี้ ฮะ คุณอนุทินต้องคุมเข้มมากที่สุด ในฐานะนายกรัฐมนตรี ฮะ ในเรื่องนี้นะครับการบริหารราชการแผ่นดิน ครับ เพราะถ้าเขาซื้ออนาคตมันจะต้องไม่มีองค์คาพยพใด ๆ ไปกระทำสิ่งที่มันเสียหายจนประชาชนรับไม่ได้นะครับผมเชื่อว่านะครับหลากหลายเรื่องราวเนี่ยเรื่องคอรมอเนี่ยเขาต้องละเอียดมาก ครับ เพราะว่ากรณีคุณเศรษฐาในคำขออส่วนเรื่องพฤติกรรมพฤติการนั้นเนี่ยก็ต้องว่ากันแต่ต้องคุมเข้มอ่ะเพราะว่าถ้าไม่คิดอนาคตเนี่ยนะครับรัฐบาลที่อาจจะมีระยะเวลาที่อยู่ยาว อาจจะปล่อยปละละเลยได้ แต่รัฐมนตรีเดิมพัน4 เดือนยุบสภาเนี่ยนะครับมันจะต้องไม่มีความมนทินมัวหมอง ผมก็เนี่ยครับเชื่อว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าอีก 4 เดือนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคุณอุ้งอิงยังเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหรือไม่นะครับเพราะว่าสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเธอนั้นเนี่ยเธอไม่สามารถเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อีกด้วยซ้ำนะครับหรือว่าถ้าจะกล้านำเสนอนี่ก็ว่ากันไปผมว่าการเมืองนะครับรอจังหวะการเปลี่ยน แต่ผมเชื่อว่าตัวของคุณอุ้งอิงไปยากแล้ว เช่นเดียวกับคุณเศรษฐาเพราะว่าอย่าว่าแต่มาทำหน้าที่ในการบริหารเลยทำหน้าที่เป็นกรรมการบริหารในบริษัทหลักทรัพย์ยังเป็นข้อห้ามเลย ครับอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นพี่ตู่พูดไปหรือเปล่าว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าถ้าคุณทักษิณจะเข้าสู่กระบวนการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะกลับมาเพื่อคนรอบข้างเพื่อครอบครัว เลยยอมที่จะเข้ามาเอาตัวเองกลับมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ผมจำไม่ได้พี่ตู่เคยพูดประเด็นนี้หรือเปล่า ว่าเหมือนยอมทำเพื่อคนรอบข้างในครั้งนี้ คือ ไม่ว่าจะเป็นน้องสาวไม่ว่าจะเป็นลูกสาวในครั้งนี้ คือ อันนี้ผมไม่แน่ใจพี่ตู่ลองคิดดู แต่ว่าผมนิดเดียว คือ วันนั้นเนี่ยนะครับที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ยควรจะพกคุณยิ่งลักษณ์กลับมาด้วย แล้วก็ยอมรับโทษจริงป่านนี้ทุกอย่างมัน ออกมาละ จบละทุกอย่างจบละ ถ้ายอมติด แต่ว่าพอมาครั้งนี้เนี่ยครับอยู่ที่คุณยิ่งลักษณ์จะต้องตัดสินใจสุดท้าย แล้วก็ขณะเดียวกันคดีที่มันเพิ่มมางอกมาเนี่ยสำหรับตัวคุณทักษิณเอง และรวมกระทั่งคุณอุ้งอิงในอนาคตนั้น ก็เป็นเรื่องโศกนาฏกรรมทางการเมือง โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามีข้อมูลเกี่ยวกับทรัพย์สิน และหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับเดี๋ยวเราจะมาว่าไล่กันนะว่ามีอะไรบ้างอย่าเพิ่งไปไหนแต่ขออนุญาตนิดนึงฮะอาจารย์นิวครับ อันนี้ยัง เนี่ ไม่ ยครับ จบเหรอ
พี่รีบไปไหนอ่ะ เปล่า ขอบคุณมาก ขออนุญาตครับ แจกยาอมอีกแล้ว นี่นะครับขอบคุณค่ะ อันนี้เขาก็อมทั้งซองนะ คุณผู้ชมครับ วันนี้พูดคุยกันมานานนะขอบคุณนะฮะเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรทฟาร์มาครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวครับเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์และเม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรทฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตร้านขายยาทั่วไปนะครับไมบาซินจากเกรทฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนอีกคำถามหนึ่งที่จะถามพี่ตู่และดร.มาริการวมถึง อาจารย์นิวนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้มาพี่ตู่บอกว่าถ้าพากลับมาครั้งนั้นจับมือคุณยิ่งแล้วกลับมาพร้อมกันดร.มาริกาบอกว่าวันนี้ก็จบแล้วถูกต้องไหมเข้าสู่กระบวนการมันจบแล้ว วันนี้ก็ นั่น ออกมาทั้งคู่อะ นั่นคือวันนั้นแต่วันนั้นไม่ได้ทำแล้วมาวันนี้ หมายความว่าปิดประตูตายสำหรับคุณยิ่งรักษณ์แล้วหรือไม่เดี๋ยวฟังความคิดเห็นทั้ง3ท่านนะครับแต่ขออนุญาตขายของแป๊บนึงนะฮะอาจารย์นิวครับเดี๋ยวถามอาจารย์นิวก่อนคนแรกในประเด็นนี้เลยนะครับ ครับ พี่ ข ตู่ อบคุณครับขอบคุณ อันนี้สีใหม่เหรอฮะ สีใหม่ฮะคุณผู้ชมครับ นี่อันนี้ดี ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอม ชน เย็น อันนี้ดี ชื่นใจจากกล้วยอันโอสถ คนอายุ ด้วย พออายุมากก็ชนยาดมแล้ว เฮ้ยอันนี้ดีพี่ตินอันนี้ดีกว่าเดิม อันนี้ดีกว่ากลิ่นที่ดมน่ะ มันกลิ่นเดียวกันปะเนี่ย เอ้ยอันนี้มันกลิ่นสดชื่นขึ้นมาก มัน ไม่เชื่อลองดูอ่ะ ของดีกล้วยอันโอสถ เออเอาดีกว่าอันนั้น เห็นไหม คนละแบบมันอยู่ที่ความชอบ อ๋อโอเคนี่มีเพิ่มอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า ชนแก้ว ขอบคุณมากๆครับจากอ้วยอันโอสถนะครับแล้วขออนุญาตต่อนะฮะก่อนที่จะไปถามคำถามแล้วให้อาจารย์นิว ครับ ช่วยตอบกันหน่อยนะฮะโอเคนะครับว่ามันจะเป็นการปิดประตูตาย โอเคครับ ขออนุญาตนะครับ ผมส่งให้คุณมาริกาต่อ ได้ครับ ขอบคุณมาก รั ค่ะ พี่ไม่เอากลับบ้านใช่ไหม นี่นะครับคุณผู้ชมครับขับขี่มั่นใจไปกับแบตเตอรี่ Amaron ทนทานไฟแรงไม่ต้องดูแลรักษานะครับมีหลายรุ่นใช้ได้กับรถยนต์ทุกประเภทนะครับ Amaron lasts long really long แบตเตอรี่ Amaron แบตเตอรี่อายุยืนนะครับของดีนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันด้วยนะฮะอันนี้คือแบตเตอรี่มีไฟฟ้ามีไฟใช่ไหม ครับ ต่อไปคือเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณผู้ชม ต้องฟังทางนี้ครับ Seagull Electric ครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับสร้างสรรค์เมนูได้อย่างมืออาชีพครับหม้ออัดแรงดันไฟฟ้าแบบตั้งโปรแกรมได้ 6 ลิตรนะฮะระบบดิจิทัลอัจฉริยะควบคุมอุณหภูมิและเวลาได้อย่างแม่นยำเลยนะครับทำให้เรายกระดับ อันนี้ดี มื้อธรรมดาให้เป็นมื้อพิเศษจริง ๆ เลยนะครับนี่ฮะ Seagull Electric นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าขอบคุณมากๆเลยนะครับอีกนิดนึงอดทนกับผมนิดหน่อยเดี๋ยวจะได้ไปกันต่อนะอาจารย์นิวครับ คิดว่าจะปิดประตูตายสำหรับกรณีของ ถ้า คุณยิ่งรักษณ์ชินวัตรหรือเป ถ้า ล่า อดทนกับผมก็ไม่ต้องโกนหัว นี่ครับ ขอบคุณเนี่ย ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับ บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอก แบรนด์ไทยแท้นะฮะที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพ ในร้านค้าชั้นนำมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express และแบรนด์ Happy Price ของ Big C นะครับถ้าคุณสนใจสั่งซื้อ หรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะฮะของดีจริงๆครับขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้โหวตนะช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยได้ไหมครับเราตั้งคำถามง่ายๆเลยนะฮะคุณคิดว่าหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรนะครับมีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด4ตัวเลือกนะครับแข็งแกร่งขึ้นเพราะว่าเห็นใจคุณทักษิณนะครับหรืออ่อนแอลงแล้วก็สสก็ย้ายขั้วนะครับหรือเดินต่อไปแต่ต้องปรับยุทธศาสตร์ที่อาจารย์นิวบอกนะฮะใช่ไหมปรับยุทธศาสตร์ใช่ไหมหรืององูไม่แน่ใจนะโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับตอนนี้ 20,000 กว่าโหวตเลยนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับและแน่นอนอีกนิดนึงทนนิดนึงเดี๋ยวจะได้รู้ประวัตินะฮะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะว่าท่านมีอะไรยังไงบ้างนะครับโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ เขายื่นมาตั้งหลายรอบแล้วเพราะเขาเป็นรัฐมนตรีหลายครั้ง คุณ อันนี้ก็ยื่นเข้ายื่นออก คุณ ตั้งห อ ลาย นุ รอ ทิน บ มีทรัพย์สินนี่เป็นพันล้านแล้วมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจ เดี๋ยวติดตามนะแป๊บเดียวคุณผู้ชมครับ วันนี้พบกับนี่ฮะนวัตกรรมใหม่ของเรานะครับ BrainTech Tri Screen ครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแสนง่ายนะครับเพียงเสียบสายนะเป็น USB-C นะเป็น USB-C เนี่ย Type C เนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital ตอนนี้เลยนะครับและอย่าพลาดนะฮะถ้าจะสั่งซื้ออย่าลืมใส่โค้ดนี่ครับ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะฮะเข้าไปดูเลยนะครับตอนนี้ครับนี่ฮะแบบนี้เลยครับ4จอแบบนี้
นี่ตอนนี้เราเปิดให้ทางแขกรับเชิญของเราได้ดูนะฮะนี่3 จอตรงนี้แล้วก็รวมถึงแล็ปท็อปตรงนี้โน้ตบุ๊กอีก1 จอก็เป็น 4 จอพี่ติ่งอ่านคอมเมนต์กันอย่างเมามันเลย ใช่ นะครับ คอมเมนต์แบบถี่มากช่อง 7คอมเมนต์เยอะมาก คอมเมนต์เยอะมากแล้วก็ไหลแบบถี่มากเลยอ่ะ ขอบคุณมาก เรต ๆครั ติ้ บ งสูงมากเลย เพราะว่าถ้าอ่านคนพายุมากมันจะอ่านไม่ค่อยทัน อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับไปที่ Shopee ตอนนี้นะครับพิมพ์คำว่า SN24 นะครับครีมกันแดดไฮบริดซันสกรีนนะครับเป็นสูตรแพทย์ผิวหนังนะครับกันเหงื่อกันเหนอะนะครับนี่ฮะครีมกันแดดมือโปรจริงๆครับ SPF 50 บวก PA 4 บวกครับลองเปิดใจนะฮะครีมกันแดดลองดูนะครับเนื้อครีมบางเบาครับแห้งภายในประมาณนาทีกว่าๆเท่านั้นเองครับหน้าไม่หยาหน้าไม่เทานะครับที่สำคัญคุณแต่งหน้าแล้วทาทับการแต่งหน้าของคุณได้เลยนะฮะ SN24 พิมพ์คำว่า SN24 SN24 ใน Shopee นะครับหรือว่าใครที่ดู YouTube ตอนนี้นะครับเราขายของด้วยนะใน YouTube ของเรา จิ้ม สามารถกดได้เลย ตะกร้าข้างล่าง กดได้เลยจิ้มข้างล่าง Product เข้าไปเลยนะครับเราเปิดใจกันหน่อยนะครับ จิ้ม คุณ ตะ ผู้ช กร้าข้างล่างได้ จิ้มไปเลยฮะ เดี๋ยวนี้ยุคสมัยเนี้ย นี่ แล้วเดี๋ยวนี้เขามีตะกร้าข้างล่างเขามีคอมมิชชั่นด้วยนะ นี่ เวลาใครจะไปจิ้มไป affiliate เลิศ โอ้โห เดี๋ยว ด นี้ รมาริกานี่ตัวจริงนะตัวจริง TikTok นะครับอ่ะดรนิว ก่อนที่จะไปประวัติคุณอนุทินสั้นๆนิดหนึ่งนะครับปิดประตูตายหรือเปล่าฮะสำหรับกรณีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคุณมองไงครับ คงไม่ปิดประตูตาย เพราะว่าการเมืองมันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาและอย่าลืมครับว่าวันนี้คุณทักษิณได้ตัดสินใจที่จะเข้าสู่กระบวนการแบบไม่โต้แย้งอะไรแล้ว ก็หมายความว่าหลังจากนี้ภายในเวลา1 ปี เราจะเห็นคุณทักษิณกลับมาสยายปีกอย่างเต็มที่โดยไม่ต้องมากังวลใจไอ้เรื่องคดีความอื่นๆเนี่ยก็ต้องดูกันไป แต่ผมเชื่อวันนี้แกตัดสินใจแล้วแหละว่าแกไม่ต้องการจะมาถกเถียงวุ่นวายวนไปวนมากับเรื่องชั้น14แล้วก็เอาภายใน1 ปีเนี่ยน่าให้จบเพราะฉะนั้นถ้า1 ปีนี้จบได้เนี่ยนะครับโอกาสที่คุณทักษิณพรรคเพื่อไทยจะจัดทัพแล้วก็สามารถให้ความเป็นธรรมคืนความเป็นธรรมให้คุณยิ่งลักษณ์ต่อสู้ผ่านกระบวนการการเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นได้สิ่งที่ผมกังวลใจก็คือตอนนี้กฎหมายของบ้านเมืองเรากฎกติกาบ้านเมืองเราเนี่ยมันอาจจะถูกใจของคนในบางช่วงบางตอนแต่บางทีเรามองลืมภาพใหญ่ไปไงว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งและอยู่ครบ4 ปีคนเดียวในประวัติศาสตร์คือคนแรกที่เข้าคุกนายกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งยึดอำนาจเอาปืนจี้มานิรโทษกรรมผ่านไปตลอดนะครับแล้ววันนี้สสเสียงข้างมาก2 พรรคต้องรวมกันเป็นฝ่ายค้านในขณะที่พรรคการเมืองเสียงข้างน้อยกลายเป็นรัฐบาลคือบ้านเมืองเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่มันกติกามันก็แปลกๆผมก็หวังว่าในสถานการณ์แบบนี้มันจะมีการจัดทัพใหม่ของพรรคเพื่อไทยและเสนอตัวคนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกจะเป็นหน้าใหม่หน้าเก่าสสลายครามอดีตรัฐมนตรีเอามาเลยครับแล้วผมก็อยากจะดูว่าการต่อสู้ช่วงชิงคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากให้มันวัดกันที่ฝีมือไม่ใช่วัดกันที่ความสะใจไม่ใช่วัดที่ว่าวันนี้นายกส้มหล่นนะครับอยู่ดีมีเสียงนิดเดียวได้เป็นนายกขึ้นมาผมไม่อยากให้กติกาอย่างนั้นผมอยากให้สู้แล้วให้ประชาชนเลือกแล้วคุณสลับกันแพ้สลับกันชนะอย่าเอาคนไปเข้าคุกเพียงเพราะว่าคุณจะไปยัดข้อหาแล้วทำให้อีกคนหนึ่งเป็นนายกถ้าคุณอยากให้เขาแพ้คุณเหยียบเขาด้วยเสียงของประชาชนโอเคพี่ติ่งคิดไงฮะในกรณีของคุณยิ่งลักษณ์พี่ติ่งไม่ใช่หันขอโทษค่ะหันมามองกันแล้วตกใจทำไมฮะใส่แว่นเมื่อกี้ค่ะ ใส่แว่นตกใจอะไรพี่ติ่งตกใจที่อาจารย์นิวพูดเมื่อกี้อ่ะบอกพูดว่าอะไรประเด็นไหนมันเสียงคุกนะเมื่อกี้ฮะเอ้ยเหรอเอาอาจารย์นิวพูดสุ่มเสี่ยงสิแม่กลับมาเราไม่เอาคัดไม่เป็นไรนะประเด็นหนึ่งดรมาริกาคิดยังไงกับกรณีของคุณยิ่งลักษณ์คุณยิ่งลักษณ์ต้องกลับมาแต่ขณะเดียวกันดิฉันคิดว่าเขาไม่กลับแล้วหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเห็นสภาพคุณทักษิณประมาณนี้แล้วอ่ะคืออย่างที่บอกแหละว่าการที่เขาจะต้องกลับมาตั้งแต่วันนั้นอ่ะเสร็จแล้วเขาเข้าไปปี1 2 ปีไม่ถึงอ่ะป่านนี้เขาออกมาแล้วไงแต่นี่มันเลยโปรเซสนั้นไงมันคล้ายๆกันกับกรณีของการที่จังหวะของการตัดสินใจของเขาแต่ละคนเนี่ยที่มีอำนาจเนี่ยมันจังหวะมันเคลื่อนทุกรอบอย่างกรณีเพชรทองจันทร์ถ้าลาออกวันนี้ก็จบไปแล้วอ่ะถ้ายุบสภาวันนี้ยิ่งจบไปกันใหญ่เลยนะแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ตัดสินใจแบบนั้นอ่ะพอเลยไทม์ไลน์ที่มันสำคัญอ่ะบางทีพอมาตัดสินใจปัจจุบันมันก็จะไม่ใช่แล้วอ่ะนึกออกใช่ไหมมันหรือเขาต้องลองทุกวิถีทางให้จนสุดทางก่อนอายุก็จะ60แล้วนะเพราะฉะนั้นหมายถึงคุณยิ่งรักใช่ไหมดิฉันคิดว่าดิฉันมั่นใจส่วนตัวนะว่าเขาไม่น่าจะกลับมานะครับพี่ตู่ครับคือมันมี1 คำถามพี่ตู่เคยพูดหรือเปล่าว่าที่คุณทักษิณไม่ยอมที่จะเข้าเรือนจำเพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองว่าอาจจะมีคนมาทำอะไรเขาหรือยังไงไหมฮะรู้สึกพี่ตู่เคยพูดไปใช่เพราะว่าที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าก่อนที่คุณทักษิณจะหนีรอบแรกไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวเขาก็เรียกคนที่ทำงานให้กับเขา
นะครับทีละคนนะครับก็คือหมายความว่าแสดงความเห็นกัน ครับ ผมก็เป็นเพียงแค่เสียงเดียวที่ ครับ เห็นว่าเขาไม่ควรที่จะหลบหนีแต่เสียงส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าให้หลบหนีเพราะว่าติดคุกวันเดียวก็ถูกฆ่าตายแล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นนะครับก็เชื่อในเรื่องว่าติดคุกวันเดียวก็ตายซึ่งวันนี้ถ้าคุณทักษิณติดคุกวันเดียวก็จะไม่ตาย ถ้าเชื่อแบบนี้วันนั้นก็จบไปแล้วคือไม่ต้องหลบหนีนะครับ เพราะว่าหลักความเป็นจริงผมก็บอกกับคุณทักษิณพศนั้นว่าถ้าติดคุกเนี่ยคุกก็แตก เพราะว่าพศนั้นกระแสสูงมาก พศนั้น นะครับ ดังนั้นควรจะเป็นแบบอย่างนะครับ แล้วก็จะเป็นหลักความมั่นใจให้กับฝ่ายประชาธิปไตย ครับ แต่ว่าเรื่องติดคุกสักวันเดียวถูกฆ่าตาย มันจึงเป็นที่มาว่ากลับอย่างเท่ๆไม่ติดคุกสักวันเดียวนะครับ จนกระทั่งวันนี้ ถ้าคุณทักษิณวันนี้พบสัจธรรมว่าในคุกมันไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ หรือว่าใครจะไปทำอะไรคุณทักษิณได้นะครับ ยิ่งคุณทักษิณนะครับมีความคิดแบบนั้นมาตรการการป้องกันเนี่ยทางราชทัณฑ์ก็จะเข้มข้น ส่วนกรณีของคุณยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยความเป็นจริงถ้าลองดูบุญทรงเนี่ยนะครับไอ้ฎีกาสุดท้ายเนี่ยจำคุก 48 ปีเขาก็ออกมาแล้วนะครับ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับข้อหาปล่อยปละละเลยก็เพียงแค่ 5 ปีเท่านั้น ครับ นะครับถ้าคุณยิ่งลักษณ์กลับมาพร้อมคุณทักษิณวันนั้นน่ะแล้วก็รับโทษจริงๆมีอภัยโทษหลายครั้งเนี่ยป่านนี้พ้นโทษไปนานแล้ว ครับ ก็ใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับคุณยิ่งลักษณ์ปีนี้ก็อายุ 58 ครับ นะครับความเป็นจริงนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็มีอายุมากมายอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็คิดถึงบ้านมันไม่เหมือนประเทศไทย ฮะ แต่ว่าไม่มีใครห้ามคนไทย ฮะ เข้าในราชอาณาจักรไทยนะ ฮะ รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้อย่างชัดเจน ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่มองข้ามความเป็นจริงก็คุณทักษิณอยู่เรือนจำพิเศษคุณยิ่งลักษณ์กลับมาก็ทันทสถานหญิง ก็มันจะได้ปิดฉากในเรื่องนี้กันไปพร้อม ๆ กันคนไทยจะได้ไปคิดเรื่องอื่นนะครับบ้านเมืองก็จะได้เดินหน้า แสดงว่าคุณทักษิณเข้าเรือนจำจะปลอดภัยใช่ไหมครับ ปลอดภัยห้องนั้นที่เตรียมเนี่ยคนนอกขึ้นไปไม่ได้อยู่แล้ว โอเค นะครับและกุญแจก็ล็อกแน่น แล้วก็ผมก็เชื่อว่ามาตรการการเข้าเวรดูคุณทักษิณนะครับอย่างไรคุณทักษิณใครทำอะไรไม่ได้ ปลอดภัย นะครับตอนที่ผมอยู่นะครับช่วงการเมืองแรงๆกันเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยังจะต้องให้ผู้ต้องขังเนี่ยเวลาไปเยี่ยมญาติตามหลัง 3-4 คนนะดูแลเรื่องรักษาความปลอดภัยขนาดเราเป็นแค่เนี้ยคุณทักษิณนะครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีมาเนี่ยนะครับอย่างไรมาตรการคุมเข้มอย่างถึงที่สุด ไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลก็ตามคุณทักษิณจะเป็นอะไรไม่ได้ในเรือนจำ ครับคุณผู้ชมครับทางปปชนะครับเผยแพร่บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของคุณอนุทินชาญวีรกูล พร้อมด้วยคู่สมรสอยู่กินฉันสามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนนะครับคุณอนุทินมีทรัพย์สินอยู่ 3,924,82,912 บาทกับอีก62 สตางค์นะมีหนี้สินอยู่ที่ 4,845,466 บาทกับอีก10 สตางค์คุณอนุทินแจ้งว่ามีเงินฝาก 33 บัญชีด้วยกันนะครับเป็นจำนวนเงินกว่า 1,000 กับอีก 87 ล้านบาทนะครับเงินลงทุนอีก 655 ล้านบาทโดยประมาณมีที่ดิน 15 แปลงครับรวมกันแล้วประมาณ 50 ล้านบาทนะครับมีโรงเรือนและก็สิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านพักอาศัยตึกแถว 4 ชั้นแขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพราคาที่ประมาณ 60 ล้านบาทนะครับยานพาหนะแบ่งเป็นรถยนต์ 4 คันเรือ 2 ลำเครื่องบิน 3 ลำ มูลค่ารวมกันแล้วนะครับ742 ล้านบาทโดยประมาณและยังมีสิทธิและสัมปทาน960 ล้านบาทโดยประมาณนะครับทรัพย์สินอื่นๆอีกประมาณสัก207ล้านบาทโดยประมาณไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือขออภัย1เส้นมูลค่า 200,000 บาทแหวน4วงนะ4,700,000 บาทนาฬิกา22 เรือนอยู่ที่62ล้านบาทเศษๆนะครับแล้วก็ยังมีพระ24 องค์นะครับประมาณ92ล้านบาทเครื่องเบญจรงค์อีก11ตู้ประมาณ33ล้านบาทนะครับรูปภาพติดข้างฝา16ภาพ14ล้าน4แสนบาทครับอันนี้เป็นข้อมูลนะให้รับทราบนะครับนี่เป็นภาพคุณอนุทินส่องพระด้วย เอาละครับคุณผู้ชมครับติดตามการเมืองกันต่อเนื่องนะครับก็คือหวังว่าอย่างที่อาจารย์นิวบอกว่าฟ้าหลังฝนนะครับสำหรับประเทศไทยนะฮะไม่ได้บอกสำหรับพรรคเพื่อไทยแต่หมายถึงว่าประเทศไทยการเมืองประเทศไทยโดยรวมนะครับว่ามันจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสิ่งที่ต้องเฝ้าจับตาก็คือว่า4 เดือนหลังจากนี้นะครับหลังจากแถลงนโยบายก่อนนะฮะยังไม่แถลงนโยบายจะนับ1ตั้งแต่แถลงนโยบายใช่ไหมพี่ติ่งใช่ไหมปุ๊บ4 เดือนจะยุบสภาตามสัญญาหรือไม่แล้วก็ข้อต่างๆที่มีการทำสัญญากันระหว่างคุณอนุทินนะกับคุณเท้งก็คือภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนและแน่นอนเพื่อไทยผมเชื่อว่าต้องทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้านอย่างแข็งขันนะในการ
ตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐบาลนะครับคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามานะครับมาดูผลการโหวตหน่อยนะฮะคุณคิดว่าหลังจากนี้พรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรนะครับแข็งแกร่งขึ้น 11% ครับอ่อนแอลง 66% เดินต่อได้แต่ต้องปรับยุทธศาสตร์ 14% ไม่แน่ใจอยู่ที่ 9% โหวตกันเข้ามาประมาณ 24,000 โหวตนะฮะคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามขอบคุณอาจารย์นิวมากนะครับขอบคุณครับดรมณิกาครับ สวัสดีครับ พี่ตู่ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันครับนี่คือถมไม่เขียนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับจุดพิเศษของเขาก็คือมีเนื้อที่มีสีแดงนะคะแล้วก็ลักษณะเด่นเนี่ยก็คือผิวข้างนอกของเขาเนี่ยก็คือจะมีปุยฝ้ายนิดนึงนะคะเหมือนผ้าสักหลาดที่ใบของเขาเนี่ยก็จะมีขนเหมือนกันอยู่ใต้ใบแบบนี้จะมีคำถามอยู่บ่อยๆนะคะว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยเราจะเก็บได้ตอนไหนกี่เดือนนะคะเรานับตั้งแต่เริ่มเป็นดอกขาวๆเลยนะคะจนถึงลูกมาประมาณนี้คือช่วยเข้ามาอุดหนุนสินค้าของสวนคำสิงนะคะผ่าน Thailand Food Mart ได้ตลอดนะคะทั้งปีมีสินค้าตลอดค่ะมีคุณผู้ชมถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับเริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับจากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียงเพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่ inbox ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง